ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการ น้อมเอาคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณพระอรหันตเจ้าอริยสงฆ์เจ้าจุตนจุองค์ได้เมตตาแผ่ปรมีมาปกเก่าเกษาปกห่มรักษาครูบาอาจารย์พระมหาเถระ พระเถรานุเถระเปื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์ปกห่มรักษาศรัทธาสาธุชนคนดี โยมป่อโยมแม่โยมปี่โยมน้องทั้งหลายทุกท่านทุกคนเจ้าป่อนายแม่ทั้งหลายติดตามรับฟังรายการสารธรรมยามดึก ยามดึกธรรมะก่อนนอนตั้งสถานีวิทยุในเครือข่ายสายบุญคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาซึ่งออกอากาศจากสถานีลักติวัดปากตางเจริญอำเภอดอยหล่อในเมตตาปรมีของครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมผอ.ผู้อำนวยการคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาออกอากาศไปยังสถานีในเครือข่ายคลื่นสีขาวหลายๆสถานีในช่วงเวลานี้สถาญาติโยมบัดต่ำกว่า30สถานีณปัจจุบันนี้เนาะแหมน้อยก็จะมีอีกสถานีหนึ่งสถานีวิทยุวัดบรรพตสถิตนะเพื่อการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมวัดบรรพตสถิตก็จะมีสถานี เพิ่มมาอีกหนึ่งสถานีสถาญาติโยมต้องขอบคุณสถานีที่เดิมที่ออกอากาศอยู่ในขณะนี้เนาะโดยเฉพาะสถานีวิทยุในเครือข่ายสายบุญของคุณโยมคุณโยมดารุณีซึ่งคุณโยมดารุณีนี่ซึ่งเปิ่นทำธุรกิจทำธุรกิจการค้าเกี่ยวกับการเกษตรสถานแล้วเปิ่นก็แบ่งเวลาจัดสรรเวลาส่วนหนึ่งคือกับครูบาอาจารย์ที่เปิ่นจัดรายการอยู่คือท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมบริหารจัดการบริหารจัดการก็คือจัดผู้มาจัดพระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามีความรู้ความสามารถมาออกอากาศช่วงนี้นะมาออกอากาศในช่วงเวลานี้หลายสถานีหลายสถานีด้วยกันนะทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวถึงมีถึง30กว่าสถานีนะในเครือข่ายของคุณโยมดารุณีซึ่งเป็นมอบเวลาให้ก็21สถานีเนาะเขาก่อนที่ลองนับดูแล้ว21สถานีก็ถือว่ามีสถานีในเครือข่ายเยอะที่สุดเนาะแล้วก็สถาอีปอยอีแม่ต่างจังหวัดที่ได้รับฟังก็จังหวัดน่านจังหวัดน่านจังหวัดแป่นะจังหวัดแป่จังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงรายนี่ปุ้นไปถึงแม่สายพุ่นนะแม่อำพรนะแม่อำพรแซ่บูนะอยู่แม่สายก็ได้ฟังจากของคุณโยมดารุณีนี้นะสถานีของเปิ้นที่กระจายไปทางแม่สายแล้วก็อีกหลายพื้นที่ก็ขออนุโมทนาบุญกับผู้เจ้าของผู้จัดการ และทุกสถานีเนาะที่รับสัญญาณทำให้ศรัทธาญาติโยมแต่ละที่ละแห่งนะที่สนใจรับฟังรายการก็ได้ติดตามรับฟังรายการโดยกันทุกวันศรัทธาญาติโยมอย่างขอบคุณเป็นอย่างสูงเนาะสถานีวิทยุแจ้งเครือข่าย
ทีมงานคุณดารุณีที่รับลิงก์รายการธรรมะรายการเพิ่มเติมลำดับที่21สถานีวิทยุ103.50 ดอยหมอกเรดิโออำเภอเวียงปะเป่าเจียงไฮ้สถานีวิทยุ90.00 เวียงปะเป่าเรดิโอเวียงปะเป่าเจียงไฮ้สถานีวิทยุ99.25 เมืองพานเรดิโออำเภอพานจังหวัดเชียงรายสถานีวิทยุ106.25 คนเชียงแสนอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายสถานีวิทยุ90.25 สันโค้งเรดิโออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายโยมแม่อำพรแสบูถ้าจะได้ฟังจากสถานีนี้สถานีวิทยุ106.75 คนรักพะเยาเจริญปอนอีแม่ลูกบอกอากาศกระเจ้ากำลังออกอยู่นะนี่เมนตัวเจ้าไทยนึกว่าบูนี่เดี๋ยวจะถามเจ๊ก่อนเนอะเจ้าเจสงสัยการฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to เป็นตู้เจ้าไทยแม่สมศรีใจบุญเช็คสัญญาณหน่อยทางเชียงใหม่ศรัทธาญาติโยมฟังที่ไหนที่รายการออกอากาศพ่องเชียงใหม่มีก็เชียงใหม่มีไหมจ๊ะเชียงใหม่มีออกอากาศไหมไผ่ฟังจากเชียงใหม่ของวัดไผ่หินน่าจะเกาะจากพยายามติดต่อเดี๋ยวก่อนเน้อยายพรท่านสามเณรลักษณ์การฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call จบข่าวไผ่หินชัดเจนยายพรชัดเจนเนาะแล้วที่พ่อใส่หินนะแต่วัดที่อื่นวัดไผ่หินเพิ่นฮับจากอันFacebook ไล่แต่ว่าเจยังบ่ฮับกำเตือเดี๋ยวรอกำเด้อเอาแม่เรนูนี่เชียงใหม่เนาะเชียงใหม่นี่ชัดเจนเนาะแม่เนาะฮัลโหลแม่เรนูชัดดีเนาะเจ้าชัดเจนดีเจ้าตีอื่นปุ่นได้ยินเพราะว่าเจแถมได้เกาะด้วยนะเจ้ากับแม่สาเจ้าแม่ขออนุญาตติดต่อครับเจก่อนเนอะสงสัยจะไปงานไหนสักที่เจท่านอาจารย์พระครูก็บ่ได้เกาะให้วันนี้สถาญาติโยมได้กับวัดไฟหินเห็นแล้วกะมีการฝากหมายเลขโทรกลับว่ายังไงทำยังไงดีติดต่อเจไม่ได้นะเจนี่2Jนี่ลายลุแล้วก็ศรัทธาที่ฟังจากที่อื่นก็จะบ่ได้ยินเนาะตะกี้โยมแม่จากอำเภองาวโทรมาแจ้งว่ามีก่อเสียงมีแต่เสียงตู้เจ้าไทยนะตู้ลูกตู้เจ้าไทยก็แสดงว่าเจบ่ได้เกาะสัญญาณเนาะถ้าอาจารย์พระครูก็อยู่เนอะศรัทธาว่ากันไปถ้าได้เรื่องก็ยังได้นี่เสียดายเวลาเนาะเปิ่น
เปิ่นเกาะสัญญาณไปหลายสถานีแล้วก็บ่ได้ส่งไปตามที่ควรจะส่งเหมือนกับทุกๆวันเป็นเหตุที่ศรัทธาที่อื่นก็บ่ได้ยินที่อาตมาจัดรายการอยู่ในขณะนี้แม่สมศรีใจบุญบ้านกูเวียงป่าเป้าอ้าวอีแม่เวียงป่าเป้าออกแล้วยังแม่สมศรีใจบุญโทรมาใหม่เนอะถ้าแม่สมศรีได้ยินที่เวียงป่าเป้าเนาะแม่สมศรีใจบุญแม่สมศรีพยายามติดต่อมาสมศรีเวียงป่าเป้าออกก็แม่บ่ออกเจ้าเป็นท่านมหาบุญช่วยเจ้าแต่ไอ้เจมันอยู่อีแม่เขาอันพยายามติดต่อนี่มันบ่รับสายเอามหาบุญช่วยออกแปลนเจ้านั่นน่ะเจ้ารอกรรมด้วยแม่เนอะเจ้าเจริญปานแม่เชียงใหม่นี่ได้ยินเนาะเจ้าได้ยินโอเคเชียงใหม่มีปัญหารอกรรมตั้งเปิดตั้งอื่นเพิ่นได้ยินเพิ่นเดือดร้อนเดี๋ยวติดต่อเจให้ผมกรรมก่อนเจ้าดังทันนี้เดียวจ้าสถานีเดียวตอนนี้ประสานงานยังไงดีกราบในเมตตาพระอาจารย์พยายามติดต่อเจไม่รับสายครับตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นเทปของพระอาจารย์บุญช่วยครับตอนนี้ออนแอร์แต่ของวัดไฟหินสถานีเดียวครับพระอาจารย์ครับตอนนี้มาตังใดนี่แม่นมัสการเจ้าพระอาจารย์เจ้านี่ไหนตังใดแม่สมเจ้าตังใดเชียงใหม่แม่ริมเจ้าแม่ริมนี่ได้ยินจากวัดไฟหินเนาะเจ้าได้ยินชัดดีเจ้าโอเคตังเชียงใหม่โอเคแล้วแต่ว่าตังเมืองแปะเมืองน่านบอกโอเคแต่เนอะพี่น้องเชียงใหม่งดก่อนเนอะมันต้องโทรมาฮูละว่าไอ้แม่ได้ยินพระอาจารย์ครับอย่างใดอันนี้พยายามติดต่อเจแล้วเป็นเทปของยังใหม่บ่ต้องโทรแล้วเพราะว่าได้ยินแล้วไงเนาะที่อื่นเดี๋ยวนี้กำลังแก้ไขที่อื่นเจริญพรนมัสการครับสวัสดีปีใหม่ครับคนลึกพันแท้ครับคนลึกมาแหมแล้วมันกระด้างครับเนาะกระด้างกระแดงมันกระด้างมันเลยบอกออกไม่ใช่สาธุเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะพอดีเต็ดกำลังติดต่อประสานงานตั้งเขาอยู่เนาะก็ติดต่อแหมกัมถ้าติดต่อบัดได้เรื่องก็เอาแต่สถานีเดียวอินดูพี่น้องต่างที่อื่นเนาะเปิ่นก็รอฟังอยู่เหมือนกันรอฟังรอติดตามอยู่แต่ว่าเจ๊บัดน่าจะอยู่สถานีน่าจะไปที่อื่นแล้วก็บัดได้อยู่ในห้องส่งเนาะถ้าปกติเจอยู่ในห้องส่งไล่แล้วศรัทธาญาติโยมเอาละเนาะก็พูดกันไปเรื่อยๆเจตอนนี้ก็ท่านอาจารย์ใหญ่จะรับเองนะพอก่อนก็แล้วกันเนาะศรัทธาว่ากันไปเอาละเนาะข
ขอบคุณสำหรับการแจ้งเตือนจากศรัทธาญาติโยมนะอยากญาติโยมที่ติดตามรับฟังแล้วก็แจ้งมาเนาะตั้งเชียงใหม่นี่ชัดเจนเพราะว่าวัดฝ่ายเห็นนี่เปิ้นรับจากไลฟ์สดของอาตมา แต่ของน้องเจเนื่องจากว่าคงบ่ได้อยู่ในห้องส่งเนาะเลยบ่ได้รับสัญญาณเฮือแล้วก็พอดีแกไม่รับโทรศัพท์ ขอบคุณทุกสถานีนะที่รับสถาญาติโยมครับผมสถาญาติโยมพี่น้องพี่น้องที่ได้ยินแล้วตังให้โอกาสตังเวียงป่าเป้าตังเมืองน่านไผ่ได้ยินสัญญาณแล้วได้ยินเสียงแล้วเนอะเชียงใหม่โอเคละเชียงใหม่เข้าใจแล้วว่าได้ยินเนาะตอนนี้เป็นที่จังหวัดน่านจังหวัดแป้จังหวัดลำปางบางส่วนเนาะแม่4,000ที่งานเขาดำเขาแจ้งไว้3 โมงแล้ว3 โมงแหลงเนาะแล้วก็จังหวัดอันลำปางอำเภองาวโยมแม่ได้ยินแล้วยังนะแล้วก็ตังแม่สายแม่อำพรแซ่บูได้ยินแล้วโทรบอกจิมนะแต่ขอตั้งจังหวัดเนอะจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดอันเชียงใหม่นี่ได้ยินแล้วเนาะเอาเวียงป่าเป้าได้ยินแล้วเนาะออกแล้วเจ้าเอาละจะนอนยับแล้วอีกเอาออกแล้วเจ้าได้แล้วแม่ย่าได้ยินแล้วเนาะเอาสาธุแจ๋วดีแล้วเนาะแต่เกียนน้องเจแกบ่อยู่อีแม่ตอนนี้อยู่ท่านอาจารย์ใหญ่เกาะละสาธุเจ้าสาธุเจ้าเจริญพรแม่นิดก่อนสวรรค์เรียบร้อยแล้วเนาะเรียงยินแล้วเนาะสาธุเจ้าแม่เอาละเนาะศรัทธาได้ยินแล้วได้ยินแล้วก็ขอบคุณนะผู้ที่พยายามเชื่อมสัญญาณก็คือท่านอาจารย์ใหญ่พระครูอภิวัฒนวิกรมแต่เจ้าเพิ่นบอกให้เจแต่กี้มีโยมเพิ่นบอกว่าเจบอกว่าแกจะไปงานเขาดำไปงานศพตั้งแต่3 โมงแรงแล้ว ท่านสามเณรลักษณ์ก็โทรหาอาตมา3 โมง 4 โมงแต่อาตมาบ่ได้รับเนาะมาหันเหมือนแรงนี่เนี่ยก็เลยบอกว่าเพิ่นโทรหาอย่างคงจะเรื่องเดียวกันเจคงจะบอกว่าคืนนี้นะบ่ได้อัน บ่ได้ดูแลรายการนะน้องเจศรัทธาญาติโยมเป็นอันว่าเข้าใจกันตามนี้เนาะขอบคุณสถานีวิทยุในเครือข่ายสายบุญของคุณโยมดารุณีนาที่ออกอากาศนะบอกว่าจะเป็นสถานีวิทยุ 103.50 ดอยหมอกเรดิโอ 90.00 เวียงป่าเป้าเรดิโอ 99.25 เมืองพานเรดิโอ 106.25 เชียงแสนนะสถานีวิทยุ 90.25 สันคงเรดิโอแม่สายสถานีวิทยุ 106.75 คนรักพะเยาสถานีวิทยุ 106.00 แจ้ซ้อนเรดิโอเมืองปานลำปางสถานีวิทยุ 90.25 แม่วางเรดิโออำเภอแม่วางเชียงใหม่สถานีวิทยุ 99.50 ลำพูนเรดิโอเมืองลำพูนสถานีวิทยุ 101.25 สตาร์ FM เมืองอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง 101.25 เนาะพี่น้องลำปางสถานีวิทยุ 89.75 วิทยุคนรักลูกทุ่งอำเภอเมืองจังหวัดแพร่106.50 ใต้ฟ้าเมือง2อำเภอ2จังหวัดแพร่สถานีวิทยุ 91.75 ท่า
ท่าเรดิโอนะบ้านท่าเรดิโอชัยประการเชียงใหม่สถานีวิทยุ 104.50 คนเมืองน่านอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านได้ยินก็แม่บัวผินและสถานีวิทยุ 92.75 วิทยุเพื่อท้องถิ่นและสิ่งแวดล้อมอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่สถานีวิทยุสตาร์ FM 102.50 เมกะเฮิรตซ์บ้านทุ่งมงคลตำบลศรีสะเกษนาน้อยจังหวัดน่านสถานีวิทยุ 107.25 สุดแดนไทยล้านนาทุ่งช้างน่านสถานีวิทยุ 90 Today Radio อำเภอจูนจังหวัดพะเยาสถานีวิทยุ 99.25 ต้อมมหาเฮงเรดิโออำเภอปงจังหวัดพะเยาสถานีวิทยุ 104.25 ดอยหลวงเรดิโอแม่ใจอำเภอแม่ใจจังหวัดน่านสถานีวิทยุ 94 FM Variety อำเภองาวจังหวัดลำปางนะคงจะดีทุกสถานีแล้วที่กล่าวมานั้นเป็นสถานีในเครือข่ายทีมงานคุณดารุณีรับลิงก์รายการธรรมะนาเพิ่มนะเป็นสถานีที่ซาวเอ็ดนะก็ขอบคุณอนุโมทนาบุญเนอคุณโยมดารุณีและก็ทีมงานของเพื่อนทุกคนเนาะทุกคนทุกท่านศรัทธาอีป่ออีแม่ตั้งหลายนะตอนนี้ก็คงจะอู้จาเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะกับศรัทธาญาติโยมได้แล้วเพราะว่าไปถึงท้องถิ่นที่ศรัทธาญาติโยมฟังอยู่แล้วก็ขอบคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกคนนะทุกคนที่อยู่เบื้องหลังการออกอากาศในวันนี้นะตั้งสถานีหลักของคลื่นสีขาวก็มีสถานีวิทยุตั้งวัดไฟหินนะออกอากาศตั้งเชียงใหม่เนาะแม่แจ่มมนต์เสียงธรรมแม่แจ่มแล้วก็ตังเมืองลี้เนาะเมืองลี้เรดิโอตังปุ้นแหมวิทยุชุมชนคนเมืองลี้แล้วก็ตังสายเหนือสุด อำเภอฝางอำเภอแม่อายชัยประการนี้รับจากของหลวงพ่อใหญ่นะท่านพระครูสุจิตานุรักษ์นะด็อกเตอร์ครูบายี่แก้วหลวงพ่อใหญ่เจ้าคณะอำเภอฝางสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง 100.25 เมกะเฮิรตซ์อันนี้ก็เป็นสถานีหลักเนาะที่ครับอากาศออกอากาศอยู่ขอบคุณทุกสถานีศรัทธาพบปะกันแล้วต้องขอบคุณอาจจะคลุกคลักคลักคลุกหน่อยนะในช่วงต้นเนื่องจากว่าเป็นห่วงศรัทธาที่เปิดฟังอยู่ตั้งบ้านแล้วบัดได้ยินวันนี้ โยมแม่อันครูอาลีพันธ์โทรมาตุ้ลุ่มจัดรายการก็นั่งอยู่นี่โยมแม่เนาะพอดีว่าเจ้าหน้าที่สถานีน้องเจเปิ่นไปคุมเครื่องเสียงในงานข่าวดำท่านอาจารย์ใหญ่แกบ่ได้บอกที่ท่านอาจารย์พระครูอภิวัตรเนาะบอกแต่อาตมาแต่บาก็บ่ได้รับสายแกสักคำเถอะเจ้านะครับรับสายสามเณรลักเลยบอกฮู้ข่าวก็ว่าเป็นอย่างเนาะขัดข้องทางเทคนิคซาวก่อนหน้าทีแต่ว่าตอนนี้ปกติแล้วอีป่ออีแม่ทั้งหลายได้มาพบปะกันแล้วแม่บัวผินเดือนแก้วพี่น้องเมืองน่านจะแจ้งข่าวได้ยินชัดเจนเนาะอยู่ได้เจ้าดีแล้วโอเคแล้วเนาะเจ้าพอแล้วนะได้ยินแล้วก็พอละเนอะพี่น้องที่อื่นที่ไกลเจริญปอนได้ยินแล้วก็พอกันเนาะอาตมาก็จะเล่าข่าวข่าวสารงานบุญจาสารธรรมก่อนก็เดี๋ยวจะเปิดสายให้โทรเข้ามาไม่ต้องห่วงนะอาตมาก็อยากจะรับสายศรัทธาญาติโยมเยอะๆนะแต่ว่าถ้ารับสายเยอะสารธรรมก็บ่ได้กันนะเรื่องเล่าธรรมะก็จะบ่ได้กันวันนี้ก็คงจะหลีกหนีบ่ได้ที่จะเรื่องจะสิ้นปีแล้วนะสิ้นปีเก่าจะต้อนรับปีใหม่แล้วหลายสิ่งหลายอย่างเนาะในช่วงปีที่ผ่านมาศรัทธา
บอกว่าจะความผิดหวังบอกว่าจะความสมหวังบอกว่าจะเป็นเรื่องราวของความคับแค้นใจนะในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างปีนี้นะมันก็ผ่านมาแล้วจนมาถึงใกล้จะวันสุดท้ายแล้วอีแม่อีปอดทั้งหลายคนก็ยังจมยังมีความทุกข์กับเรื่องราวที่ผ่านมาทุกอกทุกใจกับเรื่องโน้นเรื่องนี้ที่ผ่านมาการจะสิ้นปีแล้วนะสิ่งที่เราจะทำควรทำและต้องทำก็คือขจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปให้ได้สิ่งใดที่มันเป็นความวิตกกังวลเป็นเรื่องราวอะไรอย่างต่างๆนะคนอื่นทำให้เราเจ็บปวดก็ดีเราทำให้คนอื่นเจ็บปวดเสียอกเสียใจก็ดีซะนะเราบ่สามารถจะกลับไปแก้ไขเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาได้บอกว่าจะเรื่องยังสถานเรื่องดีก็ตามเรื่องบ่ดีก็ตามเรื่องที่ผ่านมาทุกเรื่องก็ล้วนแต่จะต้องผ่านไปแล้วก็ต้องผ่านไปถ้าหากเขาได้ทำในสิ่งบ่ดีที่ผ่านมาจะโดยตั้งใจโดยบ่ตั้งใจโดยอายังก็แล้วแต่สถานโดยเหตุผลโดยอารมณ์ชั่ววูบอายังก็แล้วแต่คนเฮาเนาะในเมื่อเฮายังเป็นปุถุชนอยู่อารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเฮารักโลภโกรธหลงนั้นมันเป็นสิ่งที่บางครั้งเฮาก็ควบคุมได้บางครั้งเฮาก็ควบคุมบ่ได้มันมีเหตุปัจจัยหลายอย่างอาจจะทำให้เฮาได้ทำผิดพลาดไปบอกว่าไผก่อนแล้วแต่สถานตราบใดที่เฮายังบ่ได้เป็นพระอรหันต์เฮายังเป็นปุถุชนอยู่การที่จะทำผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าเป็นเรื่องที่เฮาจะต้องบ่ปล่อยให้มันทำตัวเฮาเนี่ยไปทำซ้ำแล้วซ้ำแหมซ้ำแล้วซ้ำแหมถ้าหากว่าสิ่งใดที่มันเป็นความผิด สิ่งใดที่ทำไปแล้วเกิดความทุกข์อกทุกข์ใจแก่ตัวเฮาแก่คนในครอบครัวแก่พ่อแก่แม่แก่สามีภรรยาแก่ลูกแก่เต้าของเฮาเมื่อสิ่งที่เฮาทำไปแล้วมีผลกระทบต่อเขาเฮาก็จะต้องมาพิจารณาแล้วนะเฮาควรจะทำอย่างใดเฮาควรจะแก้ไขอย่างใดเฮาบ่ต้องมาทับถมตัวเองบ่ต้องไปโทษตัวเองบ่ต้องไปเดือดร้อนกับสิ่งที่มันผ่านไปถ้าเฮาโทษตัวเองศรัทธาญาติโยมมันก็แก้ไขปัญหานั้นบ่ได้นอกจากจะต้องสิ่งสำคัญคือเฮาต้องเข้าใจว่าขณะที่เฮาทำผิดพลาดไปก็ดีทำถูกแล้วก็ดีอย่างต่างๆทำถูกแล้วแต่คนอื่นว่าผิดก็แล้วแต่เขาเนาะซะนะเฮาบ่สามารถจะกลับไปแก้ไขสิ่งที่เฮาทำไปแล้วนั้นได้มีแต่ว่าเฮาเอาสิ่งที่ทำไปแล้วเป็นผลบ่ดีเอามาเป็นบทเรียนตักเตือนว่าต้องบ่ทำอีกต้องบ่ทำซ้ำอีกต้องบ่ให้มันเกิดขึ้นอีกถ้าเฮาลุแก่อำนาจของความรักความโลภความโกรธความหลงเฮาก็จะต้องรู้ตัวมีสติเมื่อสิ่งนี้จะเกิดความโกรธจะเกิดขึ้นแล้วทำให้เฮาจะต้องทำผิดพลาดเนี่ยถ้าเฮารู้ทันสิ่งนั้นความโกรธลักษณะนั้นก็จะระงับไปได้บ่สามารถจะเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เฮาทำผิดพลาดได้หลายๆคนสถาทำอะไรอย่างผิดพลาดไปแล้วเขาก็มาเสียใจที่หลังแล้วก็โทษตัวเก่าโทษตัวเองบางคนกลายเป็นคนซึมเศร้าไปเลยนะจากสิ่งที่ตัวได้กระทำไปทำผิดพลาดทำอะไรอย่างไปก่อนแล้วแต่เป็นคนซึมเศร้าเป็นคนที่อารมณ์เปลี่ยนไปเลยก็มีฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องหวนระลึกถึงในเรื่องต่างๆของปีเก่านี้ควรจะระลึกถึงสิ่งที่มันเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ต่อเราในการที่จะก้าวไปตั้งหน้าสิ่งใดที่มันทำให้เวลาเรานึกไปแล้วคิดไปแล้วมันบ่ม่วนใจมันทุกอกทุกใจมันเจ็บปวดก็ต้องถอยห่างออกมาคิดให้น้อยลงเวลามันจะคิดก็หาเรื่องอื่นมาทำเหี้ยไปให้มันจมอยู่กับอารมณ์นั้นๆถ้าเราย้ำคิดย้ำท
กับอารมณ์นั้นๆคิดอยู่กับแต่เรื่องนั้นซะจ้ะมันบ่มีวันจบเพราะไอ้อย่างเพราะสิ่งที่เฮาคิดนั้นมันบ่สามารถจะไปแก้ไขไอ้อย่างได้แล้วสิ่งที่เฮาจะทำได้ก็คือทำปัจจุบันนี้ในเมื่อเฮาได้ผิดพลาดไปแล้วนะก็ให้อภัยกับตัวเก่าเหียบอกตัวเก่าบอกตัวเองว่าเฮาจะต้องบ่ให้มันเกิดขึ้นอีกเฮาจะต้องเริ่มต้นใหม่บ่ว่าเรื่องอย่างเนาะบางคนอาจจะสามีภรรยาเนี่ยพิษพ้องมองใจกันบ่ม่วนหูผู้เป็นสามีก็ดีบ่ม่วนหูผู้เป็นภรรยาก็ดีนะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่าพอหน้ากันบ่ติดอยู่กันบ่มีความสุขซะจ้ะเฮาก็ต้องปรับปรุงปรับปรุงตัวเฮาเองก่อนเพิ่นบอกว่าการแก้ไขปัญหาที่สุดที่ดีที่สุดคือแก้ที่ตัวเองบ่ต้องไปแก้ที่คนอื่นนะแก้ที่คนอื่นมันแก้ยากซะจ้ะไปบอกให้คนอื่นเป็นอย่างที่เฮาคิดเป็นไปบ่ได้เขาก็คือเขาเฮาก็คือเฮาเพราะสิ่งใดที่มากระทบเขากระทบเฮานี้นะแก้ไขที่เฮานี้จะดีที่สุดแก้ไขถ้าเฮาได้ทำผิดพลาดไปเฮาก็แก้ไขที่บ่ดีกับสามีบ่ดีกับภรรยาบ่ดีกับลูกกับเต้าฮื้อบรรยากาศทำฮื้อบรรยากาศในครอบครัวบ่อบอุ่นบ่มีความสุขนะสถาก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ถ้าเฮาหันว่าสิ่งเหล่านั้นมันบ่ดีกับความเป็นอยู่ในครอบครัวเฮาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองแม้แต่เฮาได้อยู่กับไผอยู่กับตัวเก่านี่แหละนะแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีกลายเป็นคนซึมเศร้าไปเพราะอยู่คนเดียวถ้าเฮาฮู้ตัวว่าเฮานี่ตอนนี้คิดนักนอนบ่หลับนะเป็นอย่างนี้เพราะคิดนักนะเขาก็ต้องหากิจกรรมต่างๆทำกิจกรรมที่ทำแล้วมันจะได้บ่คิดถึงเรื่องโน้นเรื่องนี้ที่มันคิดไปแล้วก็บ่มีประโยชน์อย่างเข้าไปจัดการเข้าไปแก้ไขอย่างบ่ได้ภาษาผู้ปฏิบัติภาษานักปฏิบัติเป็นว่าชีวิตที่ดีที่สุดก็คือชีวิตที่อยู่กับปัจจุบันปัจจุบันขณะอยู่ในปัจจุบันขณะนี้ยังอยู่เอาสติอยู่กับขณะที่เฮาทำนั้นถ้าเฮามีสติอยู่กับตัวทุกขณะที่เฮาทำความผิดพลาดต่างๆการคิดบ่ดีการทำบ่ดีการพูดบ่ดีก็จะบ่เกิดขึ้นกับเฮาซะจ้ะเพราะว่าการคิดบ่ดีพูดบ่ดีทำบ่ดีนั้นมันมีผลทำให้เฮาทุกข์ทำให้เฮาบ่สบายใจถ้าเฮามีสติอยู่กับตัวเฮาจะบ่ไปทำอย่างนั้นเนาะพอเฮาบ่ทำอย่างนั้นความทุกข์ก็บ่มีก็จะมีแต่ความสุขปีเก่าที่ผ่านไปปล่อยสิ่งที่บ่ดีทั้งหลายปล่อยไปกับปีเก่าซะจ้ะอย่าไปเอาข้ามปีไปปี59แหมเนาะความทุกข์อกทุกข์ใจความหม่นหมองความบ่ม่วนอกม่วนใจความคัดแย้งการคัดแย้งกับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่กับคนอื่นๆกับลูกกับเต้าอะไรยังก็แล้วแต่เถอะเนาะที่เป็นสิ่งที่เฮาคิดแล้วมันเป็นความทุกข์ก็ปลดปล่อยตัวเองปลดปล่อยสิ่งบ่ดีนั่นคือมันล่องลอยไปเหี้ยปีใหม่ที่จะถึงนี้ก็จะได้เป็นคนใหม่จะได้ทำสิ่งใหม่ถึงจะอยู่ในร่างเก่าตัวเก่าแต่เขาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เปลี่ยนแปลงได้ที่ใจของเขาซะถ้าเขาอยู่กับปัจจุบันได้อยู่กับปัจจุบันได้ทุกวันทำอะไรยังก็อยู่ในปัจจุบันอันนั้นแหละสถาคือการปฏิบัติธรรมที่ดีที่สุดการปฏิบัติธรรมไม่ใช่ว่าหนีปัญหาต่างๆวิ่งเข้าป่าวิ่งเข้าวัดเข้าไปอยู่วัดปัญหาที่เขาหนีนั้นสถาญาติโยมบอกว่าจะอยู่ที่ไหนมันก็ตามเขาไปได้ทั้งหมดตามเขาไปได้ทั้งหมดตามไปอยู่ในความคิด
อยู่ความนึกคิดของเฮาจะไปยุบหนอฟ้องหนอยุบหนอฟ้องหนออย่างใดก็ตามทุกนั้นก็แล่นตัวเฮาไปอยู่นะเฮาเป็นเพียงแต่ว่าวิ่งเข้าไปวัดก็ดีวิ่งเข้าป่าก็ดีไปปฏิบัติไปอยู่คนเดียวไปวิเวกถ้าเฮายังมีปัญหาอยู่ยังมีความขัดแย้งอยู่เพื่อจะหนีความขัดแย้งหนีปัญหานั้นโดยคิดว่าที่ไปนั้นคือการปฏิบัติธรรมแสดงว่าเฮาเข้าใจผิดการปฏิบัติธรรมจริงๆการแก้ปัญหาโดยธรรมะจริงๆนั้นต้องแก้ปัญหาในขณะที่เกิดปัญหาในขณะที่มีปัญหาในขณะที่มีความทุกข์ต้องหันให้ได้ว่าความทุกข์มันเกิดจากอะไรอย่างเกิดจากอะไรอย่างเกิดจากความคิดของเฮาที่มันจวนให้เฮาทุกข์นะส่วนใหญ่ถ้าคิดถึงเรื่องอดีตที่คิดถึงคนนั่นคนนี้ว่าสตาไปยึดมันถือมันกับคำพูดของคนนั้นคนนี้บางเตื่อเปิ่นพูดมาเป็น10 ปีแล้วบังเอิญวันนี้ไปหันหน้ามัน บังเอิญไปหันหน้ามันเนี่ยก็ถึงกรรมที่เขาอูนั้นเอามาตุกแหมเอามาตุกแหมเรียกว่าเป็นการปรุงแต่งเข้าไปปรุงแต่งเข้าไปยึดมันถือมันในอารมณ์นั้นๆสุดท้ายก็เอามากลับมาเป็นความทุกข์มันว่าเฮ้อกูมันเนี่ยคือกูมันจะมีกูเข้ามากูก็คือกิเลสนะสตาตัวกูของกูเนี่ยกิเลสที่ความมานะทิฏฐินะความถือดีความถือตัวต่างๆที่มันโดยปกติแล้วนะสิ่งเหล่านี้นี่มันมากับทิฏฐิมานะความเห็นความเป็นตัวกูของกูที่มันคิดอยู่หันความจริงคนที่ว่านั้นอาจจะลืมเรื่องนั้นไปแล้วไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจแต่เฮาเนี่ยมันเก็บมาปรุงแต่งแล้วก็เก็บมาทุกใหม่เฮาจะต้องหู้ตันหู้ตันอารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับเฮาสิ่งที่บดีต้องเอาลอยไปกับปีเก่าหู้ใดสถาเฮาจะไปปล่อยนกปล่อยป่าอย่าได้ก็ตามเถอะถ้าเฮายังแบบปล่อยอารมณ์ที่มันทำให้เฮาจอมโจมมีความทุกข์กับเรื่องต่างๆในชีวิตนั้นปล่อยสิ่งอื่นต่อใดก็ตามแต่ว่าความทุกข์ในใจมันบ่ถูกปลดปล่อยเฮายังบ่ฮู้จักอภัยตัวเองยังบ่ฮู้จักอภัยผู้อื่นก็ยากนะที่จะทำจิตใจให้สบายแล้วก็ไปสู่ปีใหม่ด้วยความสุขสบายใจได้ถ้าเฮาอยากจะไปข้ามไปยังปีใหม่ด้วยความสุขความสบายใจซะนะต้องเริ่มวางสิ่งที่บดีต่างๆนะขจัดปัดเป่าให้มันออกไปทุกคนหลายๆคนปีใหม่นี่เพียวพัดปัดกวาดบ้านช่องห้องหอคัดชีสวีวันอะไรอย่างต่างๆเฟอร์นิเจอร์นะอย่างคนจีนนี่เฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเป็นของเก่าอะไรอย่างเป็นของบดีเปิ่นโลกขวางนะปีใหม่เนี่ยเปิ่นจะเอาของใหม่เข้าบ้านเข้าจองคนไทยเฮาคนร่ำคนรวยก็อาจจะทำอย่างนั้นนะแต่ว่าคนอย่างหมู่เฮานี่ทำอย่างนั้นมาได้ก่อนเอาแค่ ปีเก่าจะผ่านไปแล้วนะชำระสาสางสิ่งต่างๆบ้านช่องห้องหอตู้ตังเตียงโต๊ะอย่างต่างๆที่มันใจมาเป็นปีมันสกปรกมัน อุกลุงลังแล้ว พัฒนาปัดกวาดเจ็ดถูให้มันเอี่ยมอ่องอรไทยให้มันใหม่ให้มันดีมันงามได้จิตใจของคนเฮาก็เช่นเดียวกันถ้าเฮาฮู้จักขจัดปัดเป่าสิ่งที่มันบ่ดีสิ่งที่มันเป็นขยะสิ่งที่มันทำให้ชีวิตเฮาบ่มีความสุขให้ออกไปก็เหมือนกับเฮาปัดฝุ่นนะคัดฉี่สวีวันบ้านช่องห้องหอเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่เปื้อนฝุ่นให้สะอาดมันก็จะน่าดูน่าชมน่าใจสอยจิตใจของเฮาก็บ่ต่างกันซะได้ถ้าเฮาขจัดสิ่งที่เป็นขยะออกไปได้นักเท่าใดนะความสดใสความสุขก็จะมาหาเฮานักเท่าอันเอาละศรัทธาได้ได้จ๋านะสำหรับชั่วโมงนี้มาถึงเวลาที่จะเปิดสายให้ศรัทธาญาติโยมได้โทรมามาจามาสนทนากันแล้วเนาะก็โทรมามาจามาสนทนากันได้นะมีความคิดเห็นอย่างใดนะปีเก่าที่ผ่านไป
ประทับใจในตัวเองไอ้ยังพ่องแน่ปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ตั้งเป้าหมายว่ายังได้พ่องหน้าปีใหม่ควรทำอะไรใหม่ๆมีไอ้ยังพ่อง0808844173เนอะสถา0808844173โทรมามาจามาสนทนากันได้แสดงความคิดเห็นเนาะจาว่าปีเก่าที่ผ่านไปนั้นตั้งใจอย่างไว้ทำสำเร็จก่อนหรือว่าทำบัดถึงในเพื่อจะต่อปีใหม่อยู่อาจารย์ ปีใหม่นี้ตั้งใจอย่างพ่องหลายคนได้ทำความตั้งอกตั้งใจอยากจะทำสิ่งนู่นอยากจะทำสิ่งนี้ปีใหม่มีเป้าหมายอย่างใดพ่องลองมามาจามาสนทนากันดูเนาะ0808844173 เจริญพรแม่ล่าโยมแม่ล่ารับแล้วเจริญพรแม่ยังได้ยินเสียงยี่แม่นี่บอกปากครับแล้วปากได้เลยเงียบเด้ เงียบยังเขาได้ยินเสียงยี่แม่อยู่นี่กำลังฟังวิทยุให้กันปิดวิทยุก่อนเนอะแม่เนอะเอาเจริญพรสลับสายต่อไปแม่หยังเลยตกลงสลับสายแล้วถึงแม่เพียกแม่ดำสลับสายนั้นก็ลุดไปแม่สุกแก้วสอนศรีนุ่นสอนศรีลาพรศรีเตี้ยโทรมาใหม่แม่สุกแก้วเวลาศรัทธาญาติโยมโทรมาปิดวิทยุก่อนเนอะบางเตื้อเขาไปมัวฟังที่วิทยุเลยบ่ได้ฟังที่เขาจะกันเนาะก็เลยว่าบ่ได้ยินนี่นะหรือว่าบางเตื้อเป็นว่าโทรศัพท์บ่ดีคือมันได้ยินแต่ก็มีนะ0808844173แม่สุกแก้วสอนศรีนุสอนศรีลาพรศรีเตี้ยโทรมาแถมใหม่สายตะกี้ฮับบ่ได้แม่สุกแก้วสอนศรีนุสอนศรีลาพรศรีเตี้ยที่อื่นก็ได้นะไม่ใช่กับเบอร์นี้นะเบอร์อื่นไผต่อได้ไผโทรได้ก็โทรมาเนอะเตี้ยตมาอยู่บางเตื้อสัญญาณมันบอกค่อยดีเนอะสันตาอาจจะโทรยากสักหน่อยเนาะโทรยากก็ดีเหมือนกันสันตาไม่อยากโทรโทรเข้ามาได้0808844173เนอะจะได้ดับปิ้งอาจจะเป็นที่คลื่นด้วยเนาะสันตาคลื่นของวันทูคอบอกค่อยดีจุดเตียตมาอยู่มีขีดเดียวแต่ของทูนี่2 ขีดโอเคอยู่แต่กี้แม่สุกแก้วโทรมานะก็ฮับมาได้ใช่ครับ0808844173สงสัยเครือข่ายมันดีเครือข่ายไม่ดี0808844173 ชัดเจนศรัทธาฟังอยู่ที่ไหนตั้งใดพ่องตอนนี้ขอบคุณติดตามทาง Facebook ไลเนอร์เปลี่ยนเชื้อคำนะแม่เปลี่ยนเชื้อคำติดตามรับฟังอยู่0808844173ได้ยินการได้ยินแล้วก็โทรศัพท์มันบัดติดก็ว่าอย่างใดโทรมาบัดติดก็ว่าอย่างใดไม่ไผโทรมาจะได้เปิดเพลงให้ฟังนะเพราะว่านักก็อิดนะ0808844173
0808844173อ้าวศรัทธาสารคกิจต่ำกว่าเกณฑ์เสริมสร้างได้ระยะใช้แบบผิดกฎหมาย0808844173มีปัญหาคิดว่าโทรศัพท์มีปัญหาศรัทธาน่าจะเป็นโทรศัพท์ที่ของอาตมามีปัญหา0808844173เนาะสมควรใจนอดติดต่อไม่ได้ค่ะคงจะเป็นโทรศัพท์ของตัวเก่าละเกิดอะไรขึ้นมันสัญญาณมันตรงนี้คลื่นมันน้อยเนาะแล้วก็วันนี้คนใจสัญญาณโทรศัพท์นักหรือเปล่ามันเลยมีปัญหาเรื่องการโทรเนาะสำหรับออกอากาศก็ดีนะแต่ว่าที่ออกอากาศอันนี้โทรออกกล่อมได้แสดงว่ามีปัญหาที่โทรศัพท์ละขออนุญาตเนี่ยเอาปิดกำก่อนปล่อยมันก่อนรีสตาร์ทก่อน สถานอากาศวันนี้อากาศเย็นอากาศเย็นตอนดึกๆนี่อากาศเย็นเนาะหลายคนก็คงจะส่งท้ายปีเก่าละส่งท้ายปีเก่านั่งอยู่ที่ส่วนในป่านี้ก็เสียงตึ้มนะสถาน0808844173เนี่ยลองโทรมาแหมใหม่สายท่านบอกว่างเลยเจ้าแสดงว่าโทรศัพท์มีปัญหานะแม่ตอนนี้กำลังรีสตาร์ทอยู่นะรีสตาร์ทใหม่เป็นปัญหาที่โทรศัพท์ตัวเก่าได้เงียบปิ้งเนี่ยมีคนโทรมาเอาใหม่กดใหม่ก็แล้วกันเนอะแต่กี้โยมบอกว่าเป็นที่โทรศัพท์ท่านเจ้ามันมีคลื่นคลื่นตรงนี้มันบอกค่อยดีสถานมีขีดเดียวดูโอ้ยตายแล้วมีขีดเดียวนี่ก็ยากแล้วนี่เนาะอยู่ในสวนลึกลองโทรมาใหม่โทรไม่ได้โทรได้ไหมโทรได้หรือเปล่ากราบสาธุข้าท่านสายท่านบ่ว่างเลยเจ้าโทรมาเปิ้นโทรมาแล้วมันบ่ว่างเลยตอนนี้รีสตาร์ทใหม่แล้วแม่ลองดูใหม่เนอะ20:54 นาทีเนาะหลายที่หลายแห้งก็ลูกหลานกลับมาบ้านคนเฒ่าคนแก่ก็อาจจะวันนี้บ่ได้ฟังรายการละอาจารย์เฮ้ยเพราะว่าลูกหลานมาบ้านลูกหลานมาบ้านเป็นเหตุที่คุณย่าคุณยายบางคนบ่ได้ฟังรายการเนาะแต่ว่าคนที่ฟังนี่เพิ่นบอกว่าโทรมาแล้วมันบัดติดอาจารย์โทรมาแล้วมันบัดติดสายท่านบ่ว่างเลยอีโลสายเบาว่างเลยก็แสดงว่าศรัทธาโทรมาอยู่แต่สายมันเบาว่างก็เป็นอย่างศรัทธาก็ให้ศรัทธาฟังเพลงธรรมะไปก่อนถ้าไฟโทษติดก็จะหักสายเนอะ คำเข้าถึง
จิตใจ ฟังรายการวิทยุเสียงใสส่ง ติดแล้วเจริญพรแม่ฮัลโหลติดแล้วจะได้โอ้2-3 รอบก็มันคิดนั่นน่าอันมันอยู่ในขืนติบัดดีไงแม่ตั้งใดนี่แม่มยังนี่เจ้า แม่โทรกำลังโทรไม่นะนี่นะแม่ยังแม่ขวัญอยู่จังหายเลยเจ้าโอ้แม่ขวัญอยู่บ้านยังอีแม่อยู่บ้านกงอำเภอประแดดจังหวัดจังหายจังหายอำเภอประแดดเนาะโอ้อำเภอนี่กำลังได้ยินชื่อนี่กูเตือนโทรมาสักเตือนเนาะฟังทุกคืนอ่ะโอ้ดีกะเป็นกำลังใจให้กันนะนั้นโทรศัพท์บักไข่นั่นจ้าวันนี้โทรศัพท์ขึ้นมีปัญหาแม่ที่เขาอยู่เนี่ยนั่นน่ะเจ้าขอบคุณนี่แม่เนอะขอบคุณนะแม่นะเจ้าเจริญพรแม่น้อมสุภาวงศ์ฮัลโหลแม่น้อมฮัลโหลฮัลโหลหันฮัลโหลหายเห็นละฮัลโหลเหลแม่ฮับแล้วจีละอยากขนาดไม่ล่าไม่หางเนี่ยแม่ลาไม่หางเนาะโอ้ยจับโอ้ยพรที่นั้นหันปีใหม่นี่ของอยู่ดีมีสุขอายุมันขวัญยืนเนอะห้ามหัวแตกเลยฮะมือหัวแตกกันหนอปีใหม่หนอโอ้ไปชิดเราว่าเป็นหับมาได้เลยไงแม่เขามันได้ยินเลยเพราะมันเข้าอยู่ในมุมสัตุขอบคุณแม่นะสัตุขอบคุณเจริญพรแม่สุกแก้วว้าวแกไม่ใส่นะมันยังมันมาติดแน่มันสถานที่ที่เขาอยู่นี่มันขึ้นวันน้อยเหลือขีด2 ขีดอีแม่หมายเลขโทรกลับล่ะหมายเลขโทรกลับฝากหมายเลขโทรกลับบ้านศิลพรสิเตี้ยบ้านห้องละคุณเด้อสาธุ3อยู่ขึ้นนี่ขึ้น 98.75 ว่าโทษจากมันก็ชัดเจนดีนะเจ้าสาธุอันประเดี๋ยวนี้นะขึ้นสีขาวเฮาทุกคนขอมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะเจ้าสาธุปีหน่อยปี69ที่มาถึงนี่นะเจ้าสาธุเจ้าสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนกันกู้คนพร้อมโดยท่านถ้ามาหาตัวเด้อเจ้าแม่สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงบุญรักษาแม่เหมือนกันแม่สุแก้วสอนศรีลูกสอนศรีละพรศรีเตี้ยถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำเอาพระศาสนาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมเจริญพรเวสาเจ้าพระอาจารย์เจ้าแม่อยู่ไหนนะเจ้าสัญญาณอยู่เมืองปานสัญญาณจุดนี้มันสัญญาณน้อยแม่ได้ถึงสุดนี่เขาเรียกว่านั่นถึงเจ้ารุ่นไปฟังชมได้พี่เจ้าต้องทำปีใหม่นะเจ้าสาธุเจ้าแม่อาจารย์อยู่ดีวิสุอยู่กับพอออกแล้วสุดท้ายเป็นวันเดินคุณอันผัวผักเนี้ยเขาเจ้าแม่เจ้ากำลังใจนะเจ้าบุญฮักษาเจ้าไปบ้านดินดำก่อนเนอะเจริญพรแม่คำนวณเจ้าไม่บอกมาเล็กมันซื้อคำแม่นเนาะ53
5363 เจ้า095 กันหนึ่ง5363 095 เนี่ยผมก็ 095491เรียบร้อยน่ะ 536 309 5491 จ้าธนาคารกรุงไทยชื่อเฮาได้ไหมเจ้าสตุนอก รุงไทย เจ้าเรียบร้อยขอบคุณอีแม่เด้อ ฮะไปกะ กลับแล้วมาวันนี้เข้าเมืองปานใช่ไหมเจ้าบุญทักษาแม่เนอเจริญพรแม่น้อมได้ยินไหมคะไม่ได้ยินแม่น้อมไม่ได้ยินบอกก่อนเนาะชาวS02ละส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นก่อนคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ เจริญพร ครับไม่จ้า เนี่ยสุกันทาสบายดีกา โทรเดี๋ยวพี่ชิป อืม ได้เจ้าได้ถึงบัดนี้นะ ติดแล้วก็จมอ่ะ บัดนี้นะ ติดแล้วก็จมนี่หึ เก็บไว้พ่อหนูน้อยไม่น้อย จะไปวันที่3มา ถูเตะถูว่าจ่อยอ่อนแล้วว่าบุกผิดอ่ะ ติดแล้ว กินแล้ว มีเวลาจะไปแอวหาอยู่เด้อ เจ้า จ้ามีเวลาจะไปแอวหาเก็บปฏิทินไว้ให้เนี่ย เจ้า จ้าสาธุนายา เจ้า บุญรักษาแม่สมบูรณ์วงแสน เจ้า ไ ภาษาตุลุแม่โทรหาเป็นสีขังเขาอ่ะหนึ่งก็สัญญาณไม่มีสัญญาณตอบรับเลยขึ้นมันดี สัญ ไหม ญาณเสียพาข้อความอ่ะ ขึ้นมันดีขึ้นมันดีเจ้าขอบคุณค่ะหนาวแม่ เจ้าภาษาตัวนี้นะ จตุค่ะ แต่ผมว่าเป็นบัตรเป็นทาน จ้ะเจริญพรแม่บัวลอยชัยสวรรค์ เจ้าไว้สาเจ้าสวัสดีปีใหม่เนอ สวัสดีสวัสดี มืออยู่ดีมีชุกจะเป็นเดินทางปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่าง เจ้า แม่ฟังตลอดอยู่ ม
างหวานน่ะกั้นทุอย่างได้ก็ได้เนาะ มันขึ้นดีวันนี้จับขึ้นดีเนาะ เอาละ เจอนี่ อยู่บ้านเมืองปานนี่แม่สวนแม่ย่าสวนแม่ย่าเป็นที่ อ๋อ พักปฏิบัติธรรม อ๋อเจ้า จ้าสาธุนะ อนุโมทนาโดยเจ้า สาธุค่ะเอ้าอีกสายหนึ่ง0967พักก่อนเนอะ0967เจริญพร จ้าวัดกับมาสารเจ้า เจ้า อาจารย์ เจ้า มาจากนานนะเจ้า เจ้าพี่น้องเมืองน่านมาแล้วชดมา1 คน บ้านใด บ้านเหตุเจ้า อ๋อบ้านแหดชัยมงคลใกล้กับบ้านแม่บัวผินฮะกับแม่อย่างนี่ เจ้าใกล้กับบ้านแม่บัวหินน่ะ ตะกี้เจ้าแม่ เจ้าออกไปที่ทิ้งได้ก็ ได้มาแล้วแต่ว่ายังมีเวลาส่งจะได้ไหมนะ จ้า เจ้าเดี๋ยวก็จะส่งไปอันรวมกันฮะส่งไปติเดี๋ยวเราก็ไปเอาหันเอาเนาะ เจ้า เจ้าสัตว์ทุแม่นะ เราสามารถสารเจ้า บุญรักษาเอ้าแม่น้อมสุภาวงศ์ถ้าพยายามแต่แม่น้อมนี่เป็นใจฮะวันเนี้ย มันเขาอยู่ตีมันนั้นขึ้นบดีอีแม่ขึ้นโทรศัพท์บดี ประเด็นนี้อยู่ไหน อยู่เมืองปานลำปาง อ๋อ อัน ที่เป็นโทรประเดี๋ยวนี้เป็นว่าบันแอนนี่มันจะบันแอนโดยเจ้านะ บันเหตุบันใจแอดเหตุ อ๋อ ฮ วัน อ นี้อยากว่าแต่เจ้าโทรศัพท์อย่างไรเต้ติดแล้วก็แบบ น่ะ ให้เป็นตะคืนเนาะ ใจขึ้นมันข้างก็ไม่ได้หัวมันมาติดก็ไม่ ไม่แต่มันหนาวก่ะ เจ้า จ้า สาธุแม่บุญรักษาเนอะ เจ้า อ้าวสาธาพักก่อนเนาะพักมาแหมแล้วนี่ เดี๋ยวเจริญพร พระเจ้าครับ ไงพ่อปิดวิทยุก่อน รถนี้ปีใหม่ดิ วันพื้บุญวันผูกวันฮือบุญ ครับ บุญรักษาอยู่ดีมีสุขนะปอนเนอะ อยู่ที่นี่เด้อ ดีแล้วบุญรักษา เอาละเอายกยอดไปปุ้นเนอะเอาชั่วโมงถัดไปชั่วโมงนี้ขออนุญาตพักก่อนสักทีเสียงคลื่นทำบอกหลักคำให้คลายความเหงาเสียงธรรมะเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจละ พอก่อนเนาะ จะปิดอันโทรศัพท์กระตึ้มได้จะเอาโทรศัพท์เปิดเพลงสถากระโทรอีกเอาละสถาเข้ามาสู่ชั่วโมงที่21 นาฬิกา 10 นาทีแล้วเนาะเปิดเพลงหนึ่งจบซะกัน คนนั้นก็โทรมาคนนี้ก็โทรมาตอนนี้โทรมได้แล้วปิดเที่ยงแล้วเนอะสถาอาจจะเปิดสายแห่งกำพุ่น21 นาฬิกา 45 นาทีเนาะโทรยากโทรแก้นน้อยเนื่องจากว่าคลื่นตอนนี้มันไก่คลื่นมาอยู่ทะเลพุ่นเนาะอันนี้อยู่ภูเขา คลื่นมันดีสถามาสู่ชั่วโมงที่2วันนี้วันที่30 เดือนธันวาสถาเหลืออีกบักกี่ชั่วโมงก็เข้าสู่วันที่31จะเป็นวันสุดท้ายของเดือนธันวาหลายๆคนวันนี้ก็ได้เริ่มเฉลิมฉลองกันละเนาะได้ยินเสียงตึงๆตังๆขนาดอยู่
ในสวนในป่าเพื่อนยังได้ยินเสียงตึงๆตั้งๆอยู่นะในหมู่บ้านก็เป็นงานเฉลิมฉลองนะของลูกหลานที่เปิ่นกลับมาจากต่างที่ต่างถิ่นบางเตี้ยก็บนคนเปิ่นทำการทำงานมาอิดเหนื่อยมาบ้านมาจองมาพบปะเปิ่นญาติมิตรญาติสนิทมิตรสหายเปิ่นพ้องน้องพี่ก็กินเหล้ากินยากันสันเสเฮฮากันว่าไปตามธรรมเนียมของสังคมเฮาเนาะของอย่างอี้ไผก็ว่าไผบ่ได้เนี่ยเดือนจีปีใหม่เตื้อหนึ่งโอ้จะไปห้ามกันเฮียกูอย่างก็มได้กะเนาะบางคนทำงานตลอดปีบ่ได้มีเวลาที่จะสังสรรค์ส่วนเสให้ฮากับเพื่อนกับฝูงกับพี่กับน้องกับมาบ้านมาพบหน้าพบตากันก็มีการเฉลิมฉลองกันแต่อย่างใดก็ตามนะศรัทธาขอให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมีลูกมีหลานบอกเขากินได้แต่อย่าว่าไปเอวนายแฮมกินจูกับบ้านนี้บ่ต้องไปไหนละถ้าตั้งใจมาฉลองมาสังสรรค์กันกินแล้วก็เมาก็รับเหี้ยอู้กันพอหอมปากหอมคอก็ได้พักผ่อนเหี้ยนี่จะไปกินแล้วเมาได้ที่แล้วปากันไปแอวร้านอาหารปากันแอวหมู่บ้านโน้นหมู่บ้านนี้แต่กี้นี้ก็ได้ยินข่าวมาโอ้เสร็จอินดูน้ำแข็งมดไปซื้อน้ำแข็งกลับไปตายกลางตังเหี้ยนี่มันอุบัติเหตุนะมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลาศรัทธาญาติโยมถ้าโดยเฉพาะในเวลาที่เขาเมาแล้วก็ขับขี่บางคนบาดเสียชีวิตแต่ไปทำให้เป็นเหตุทำให้คนอื่นเสียชีวิตขับรถด้วยความมึนเมาไปโจรเบิ่นเสียชีวิตบางคนก็เสียชีวิตเองลายติไปซื้อน้ำแข็งก็เสียชีวิตย้อนน้ำแข็งศรัทธาญาติโยมโดยความมึนเมาไปไกลอยู่ใกล้ๆนี่บิดรถแหบไปหมวกกันน็อกก่อมใส่น้ำแข็งมันเกิดเรียบร้อยโรงเรียนน้ำแข็งไปก็ระมัดระวังถ้าลูกหลานมาบ้านอย่างใดก็ต้องอุจาตกลงกันไว้ก่อนจะกินอย่างบ้านนี้อีแม่เนี่ยทำกับแกมเป็นเด็กเสิร์ฟให้เขาสักวันเนาะทำกับแกมให้ลูกให้หลานกินให้เขาสนุกสนานสอนเสเฮฮากันอยู่ในสายตาจะไปปล่อยปะละเลยลูกหลานเมาคนเฒ่าคนแก่นี่เปิ่นจังมีวิธีเนาะกินส้มเห็นน้อยล่ะถอนส้มมะนาวกาน้ำอุ่นๆกานี่หมูนี่จะทำให้เขาฟื้นได้เร็วนะร่างกายจะได้ถอนพิษสุราออกไปได้แล้วก็พอก้อยเขาดูแลเขาก่อนมาอ่านอย่างว่าเมาได้ที่แล้วคนเฒ่าคนแก่รับไปแอวต่อบ้าไปขี่รถด้วยความมึนเมาไอ้ซ่อนก็เมาไอ้ขับก็เมาถ้าเป็นรถเครื่องนี่อันตรายรถใหญ่ก็ยังอันตรายสักห้ามขอลูกขอหลานแม่มฮื้อไปวันนี้ตึ้มฮื้อไปเก็บกุญแจไว้เหี้ยไอ้ยังมันจะเกลียดมันจะโคตรก็จังมันดีกว่าลูกหลานไปแล้วจะเป็นไอ้ยังเนาะเขาก็ให้ตั้งหลังเนี่ยอย่างได้นี่ก็มีหลายคนหลายเคสศรัทธาความจริงได้รับทราบข่าวสารเกี่ยวกับอุบัติเหตุเยอะแต่ว่าใบอยากนะมันอินดูฟังแล้วหวังเตือสลดใจเมาเหล้าเอาลูกไปโดยอย่างล้ำเหลือเนาะคนเฮานี่ก็ต้องพอกอยกันเนอะปีใหม่ปีส่งท้ายปีเก่าเนี่ยมันสำคัญนะส่งท้ายเอาแก่ลงไปบางคนว่าได้กินมาเมินปะกันแล้วกินเหล้าหวานกินเหล้าล้ำกินแบบบัญญังเรียบร้อยไปแต่ว่าก็มีคนหนึ่งกินแล้วก่อนหนาวอากาศหนาวเมาหมูเรื่องตื่นมาเจ้าก็แข็งกระด้างไปเห็นแล้วอยากไปหันก็เอาตันแล้วต้องพอกอยเนาะลูกหลานมาบ้านมาจอง
ครั้งหนึ่งปีหนึ่งครั้งหนึ่งจะไปบ่นเกลียดบ่นจางบ่นรำคาญเขาปล่อยเขาเนาะรับได้ก็รับได้ก็พอเขาไปพอเขาก็ห้ามปรามเขาไว้ศรัทธาญาติโยมอันนี้จมให้ฟังเอาละต่อไปก็จะได้อูถึงว่าปีใหม่ควรจะตั้งเป้าหมายอย่างในชีวิตใหม่ๆพ่องเนาะปีเก่าที่ผ่านมาตั้งเป้าหมายยังแล้วก็บ่ได้ทำอย่างที่ใจหวังมาปีใหม่นี้นะปีใหม่จะเข้ามานี้ได้เวลา ตีมัวเฮาตั้งหลายจะได้มาตั้งความหวังตั้งเป้าหมายใหม่ๆให้กับชีวิตโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่ยิ่งเฮาอายุนักนะก็ยิ่งจะต้องมีเป้าหมายที่สำคัญเป้าหมายที่สำคัญก็เกี่ยวกับการทำบุญสุนทรทานการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดขึ้นคือเกิดขึ้นกับตนกับตัวในวันเวลาที่มันเหลือน้อยลงไปบอกว่าเรื่องของการช่วยเหลือผู้อื่นบอกว่าเรื่องของการรักษาศีลที่ผ่านมาตรวจสอบดูว่าเฮานี้เป็นคนที่รักษาศีลจะรักษาศีลจริงหรือเปล่านะรักษาศีลได้แต่หรือเปล่ายังมีข้อใดศีลข้อใดที่เฮายังรักษาบ่บริบูรณ์ยังมีฆ่าสัตว์อยู่นี่นะยังมีลักทรัพย์อยู่ยังมีประพฤติผิดผิดลูกผิดเมียคนอื่นอยู่นะเป็นจู้เป็นเจิงกับเปิ้นอยู่กะนะเป็นกิ๊ก ประพฤติผิดในกามอยู่เป็นผู้ที่มีวาจาบาสุจริตนะวาจาพูดคำหยาบพูดคำเพ้อเจ้อพูดคำส่อเสียดพูดคำหาประโยชนะบ่ได้คะเป็นคนพูดเท็จอยู่หรือไม่แล้วก็เป็นคนที่ยังอยู่ในวังวนของการดื่มสุราเมลัยอยู่หรือเปล่าถ้าหากว่าเฮามีความประพฤติไปทางใดก็แล้วแต่สถานที่มันเป็นเหตุทำให้ศีลของเฮาบ่บริสุทธิ์ในปีเก่าที่ผ่านไปเช็คดูแล้วมีหลายอย่างที่เฮายังทำได้บ่เท่าบ่ดีเท่าที่เฮาได้ตั้งใจไว้ในปีที่ผ่านมาปีนี้เฮามาตั้งใจมาเริ่มต้นปีวางแผนไว้เลยปีนี้จะเลิกอย่างพ้องสิ่งใดที่เลิกได้ศีลห้าจะรักษาให้บริบูรณ์กำก่อนจะให้บริสุทธิ์กำก่อนปีเนี้ยจะเอาแต่ละพอตั้งใจได้แล้วก็ต้องเริ่มต้นเริ่มต้นจะไปว่าวันเปิ้นกันวันที่หนึ่งก็เริ่ม ส่งท้ายเอานักเถียกรรมเนี่ยเนาะศรัทธาเมื่อเราตั้งเป้าหมายไว้ก็ควรจะเริ่มประพฤติปฏิบัติตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้อย่าไปพัดวันประกันพรุ่งการทำคุณงามความดีเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำในวันนี้บ่ใจว่ารอวันรอเวลารอวันผูกก่อนวันฮือก่อนสุดท้ายกำเดียวก็จะสิ้นปีแห่งแล้วเนาะเราจะต้องเริ่มต้นวันนี้อย่างที่ธรรมะของสังฆะวัตถุสังฆะวัตถุสี่การที่เราจะอยู่อย่างมีความสุขได้จะดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขมีคุณค่าได้ก็ต้องมีหลักธรรมมีหลักธรรมกำกับในการดำเนินชีวิตของเราเมื่อเฮามีจิตใจดีงามได้หือตาลแล้วเฮาก็จะต้องทำตาลนั้นให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นโดยการรักษาศีลมันจะคู่กับทานซะถ้าเฮามีจิตใจเมตตากรุณานั้นการหือตาลมันก็หือโดยจิตใจเมตตากรุณามันอยากจะหือมันอยากจะทำซะเพราะอย่างอยากจะฮือเพราะอย่างถึงอยากจะทำก็เพราะว่าจิตใจมันมีแต่ความเมตตากรุณาหันเปิ้นลำบากหันเปิ้นบ่มีกินก็อยากจะฮือเปิ้นมีกินหันเปิ้นบ่มีนุ่งมียองก็อยากจะฮือเปิ้นมีนุ่งมียองอยากจะฮือเปิ้นพ้นจากความทุกข์หันครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้า
ก็ปฏิบัติปัดปูดูแลอุปถากอุปถัมภ์เปิ้นขาดไอ้ยังก็ส่งข้ออนุเคราะห์ดูแลอุปถัมภ์ก็จะกลายเป็นบุญเป็นกุศลเกิดขึ้นกับเฮาสถานเมื่อเฮามีตาลติดีเป็นผู้ที่ฮือตานด้วยความเคารพนบน้อมเป็นคนที่ใฝ่ในการบุญการกุศลขวัญขวายในเรื่องของการสร้างประโยชน์แก่ผู้อื่นประโยชน์แก่ส่วนรวมซึ่งก็เป็นเรื่องของทานทานถ้าทานของเฮาดีทานของเฮาบริสุทธิ์ศีลของเฮาบริสุทธิ์สถานจิตใจก็เบาสบายเมื่อจิตใจเบาสบายการที่เฮาจะยกจิตใจที่เบาสบายขึ้นสู่การพิจารณาสูงขึ้นไปที่เพิ่นเรียกว่าการเจริญสติปัฏฐานการเจริญสติการเจริญภาวนาสิ่งเหล่านี้นั้นจะทำให้เฮาทั้งหลายเข้าใกล้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเข้าใกล้ความสงบสุขของธรรมะที่เกิดจากการปฏิบัติธรรมได้ยิ่งขึ้นไปอันนี้ก็คือเป้าหมายของความเป็นมนุษย์ทุกคนสถาโดยเฉพาะเราเป็นพุทธบริษัทนี่พุทธบริษัทพระพุทธเจ้าทรงสอนให้ละชั่วสัพพะปาปัสสะอาการนังกุศลสูปสัมปทาสัจิตตะปริโยชน์ทัปปนังสอน3อย่างนี้ละชั่วละชั่วโดยการรักษาศีลให้ดีก็ละชั่วไปในตัวแล้วละชั่วทำบุญกุศลให้ถึงพร้อมทำบุญให้ทานละชั่วละความชั่วทำความดีทำความดีก็รักษาศีลแล้วก็ยังจิตใจสัจิตตะประโยชน์ทัปปนังทำจิตใจให้สะอาดให้ขาวรอบคำสัจิตตะประโยชน์ทัปปนังทำจิตให้ขาวรอบให้ผ่องใสให้สะอาดให้บริสุทธิ์บริสุทธิ์รอบเลยรอบก็คือเกี่ยงเการอบทุกด้านทุกส่วนให้จิตใจของเราบริสุทธิ์จิตใจของคนจะบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติเมื่อเรามีศีลเมื่อเรามีสติมีสมาธิปัญญาเกิดปัญญาที่เกิดนี้จะยังความบริสุทธิ์ผ่องใสที่เกิดขึ้นกับเราสดาที่เกิดขึ้นกับเราซึ่งถ้าเรามีเป้าหมายในการปฏิบัติอย่างนี้โดยเริ่มต้นจากการการปฏิบัติธรรมโดยยึดหลักสังฆะวัตถุ4สังฆะวัตถุ4ก็มีทานปิยวาจาอัตถจริยาสมานัตตะไผก็ตามถ้าใช้หลักการของหลักธรรมสังฆะวัตถุ4ในการดำเนินชีวิตสถานอย่างปีใหม่ที่จะถึงนี้ปี69นี่ถ้าเราดำเนินชีวิตโดยอาศัยหลักสังฆะวัตถุ4แล้วก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามหลักธรรมนี้จริงทานการให้การการช่วยเหลือผู้อื่นโดยกายโดยวาจาโดยจิตใจการช่วยเหลือผู้อื่นการให้ผู้อื่นผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของผู้รับบางครั้งเราก็อาจจะเป็นผู้ให้บางครั้งเราก็อาจจะเป็นผู้รับสถานแต่ถ้าเราบ่เคยเป็นผู้ให้เลยนี่เวลาเป็นผู้รับเราจะบ่ได้รู้สึกเราจะบ่ได้รู้สึกการเป็นผู้รับที่ดีผู้ให้ที่ดีก็ย่อมจะเป็นผู้รับที่ดีได้วันนี้เรามีอยู่มีกินเราช่วยเหลือผู้อื่นเราบ่ได้หวังอย่างตอบแทนแต่ว่าวันหนึ่งที่เราลำบากอาจจะเป็นอย่างเกิดขึ้นกับเขาก็ได้สถานเขาจะได้ยินข่าวเสมอว่าน้ำท่วมน้ำท่วมอย่างน้ำท่วมหาดใหญ่สถานบ้านเมืองทั้งเมืองบ้านทั้งบ้านเมืองทั้งเมืองจมอยู่ในท้องทะเลอยู่ในท้องน้ำหมดคนเตียวอยู่บนสายไฟ บนสายไฟฟ้าบนสถานสูงปั่นสูงต่อใดสถานลองขึ้นพอเถอะเดินอยู่บนสายไฟพุ่นเพิ่นดับไฟหมดแล้วที่เขาเดินได้นั่นถ้าดับไฟก็ไฟดูดตายตึงเมืองเนาะ
เดินบนสายไฟเอาสายไฟบนเป็นถนนมันสูงปานใดนะสถานเอาหันเปิ้นเดือดร้อนคนทั่วประเทศก็ช่วยกันบริจาคทรัพย์สินบริจาคปัจจัยสตังค์ไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมบริจาคข้าวน้ำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมบริจาคเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆที่เฮามีใจมีเกินใจไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอันนี้ก็เป็นตาลที่เฮาฮื้อไปแล้วถ้าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นกับเฮาซะเฮาจะได้เข้าใจว่าโอ้นี่บุญที่เฮาเคยสร้างสมอบรมเคยทำไว้มันย้อนรอยถอยหลังมาจริงมาฮื้อผลกับเฮาในชาตินี้จริงๆแต่ถ้าเฮาบ่เคยฮื้อไผแล้วนะซะทางเวลาเฮาตกระกรรมลำบากมามันก็เป็นอย่างหนึ่งเหมือนกันนะบางเตือนนี่โอ้เขาไปช่วยบ้านคนนั้นคนนี้ติ๊กๆแล้วบ้านเฮาขอยังมาไก่ไป มีไผเข้ามาช่วยนะอย่างที่ในข่าวที่เขาก็ได้ยินอยู่เนาะเขาก็ไล่ยิงอีเนาะเปิ่นไปช่วยกายเปิ่นขับรถเอาเข้าไปส่งปืนไล่ยิงเปิ่นไล่ยิงเปิ่นเพราะว่าตัวบ่ได้ของบ่ได้เข้าหรือว่าบางคนนี่ต้องการจะกดดันให้คนอื่นบ่ต้องมาช่วยเหลือบ่ต้องมาช่วยเหลือตัวเองจะได้ขายของแป้งๆอย่างอีเป็นต้นนะเนาะในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาก็ได้หันแต่ถ้าคนที่บ่เคยฮื้ออย่างไผ่เนี่ยเวลาไปไหนนี่มันก็แปลกเหมือนกันนะบางคนนี่เพราะจะมีกินก็มีไผ่ไปสนใจใยดีไปดูแลนี่ก็ต้องไปพอกฎแห่งกรรมนะกฎแห่งกรรมมันก็มีกฎของมันอยู่ซะนะเนาะถ้าเฮาคิดว่าคนอยู่ในโลกใบนี้ต้องพึ่งพาอาศัยกันเฮาเองเฮาไม่ใช่ฮู้อนาคตเนาะไม่ใช่ว่าเฮาจะอยู่อย่างอี้ตลอดไปนะแม้กระแต่เรื่องทุกๆเรื่องเศรษฐกิจในครอบครัวของเฮาก็อย่างกะไปมั่นใจว่ามันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปไฟไหม้ไตรลามเฮาพอบางคนนี่บ่เหลืออย่างสักอย่างซะถ้ามีพี่น้องชาวบ้านมีหน่วยงานเพิ่นไปช่วยเหลือจะมีกินเลยก็มีต้องสิ้นเนื้อประดาตัวเมื่อเฮายังมีชีวิตอยู่มันก็ต้องมีเป้าหมายเหล่านี้ไว้พ้องถึงเฮาจะจำเป็นหยังเฮาก็ควรทำไว้สร้างบุญสร้างกุศลอย่างนี้ไว้เพราะว่าเป็นสิ่งที่เฮาต้องทำในธรรมะสังฆวัตถุสี่ก็อู้เรื่องทานเป็นหลักการแท้ทานการให้การช่วยเหลือฮื้อความรู้ก็ถือว่าการให้ฮื้ออภัยก็ถือว่าการให้นะซะนะฮื้อทรัพย์สิ่งของฮื้อข้าวน้ำโภชนาอาหารต่างๆก็ถือว่าเป็นการให้เฮาได้ฮื้ออย่างแก่ไผก็ตามแล้วความสุขมันจึงเกิดขึ้นเนาะอีปล่อยแม่ทั้งหลายหันเปิ้นอย่างละอ่อนคนหนึ่งมายืนพอเฮากินข้าวหนมมันถ้าเขามีขนมพอจะแบ่งให้เขาหรือว่าบัดต้องถึงขนาดว่ามีพอจะแบ่งคนใหญ่กับละอ่อนคนใหญ่กินก็ได้มันกินก็ได้นะละอ่อนนี่มันสำคัญต่อเขาหรอขนมข้าวเหนียวอย่างนี้นะเนี่ยถ้าเขากินอย่างแล้วเขาได้กินอิ่มแล้วคิดถึงคนอื่นอันเนี้ยเป็นทานที่บริสุทธิ์เวลาฮื้อทานฮื้อความโดยความเคารพบัดใจฮื้อแบบโจบะอาตมานี่กับข้าวฮื้อหมาก้าไอยังก้านี่ศรัทธาบ่เคยที่จะเอาโจ่งฮื้อบ่เคยที่จะเอาแบบเอาฮื้อในภาชนะที่สกปรกนะเฮากินอย่างใดก็อยากจะให้เขาได้กินอย่างนั้นนะภาชนะที่เอาใส่ให้เขาต้องสะอาดเวลากินข้าวนี่พักหมากินมาได้คนต้องกินพักนะมีจิ้นนี่เอาไว้ให้หมา คนที่เลี้ยงหมาคนที่ฮักหมาจะฮู้เนาะเพิ่นบอกว่าทานที่ดีนี่เฮากินอย่างใดเนี่ยก็ควรจะเอาให้คนอื่นอย่างนั้นนะหรือว่าบางคนนี่ขนาดตัวเองยังกินบ่เลิศหรูดูดีอย่างอันแต่ว่าเวลาเอาถวายพระสงฆ์หรือว่าให้คนอื่นนี่เป็นของดีกว่าของที่ตัวกินอันนี้ถือว่าได้บุญเยอะนะทาน3อย่างทานของที่ต่ำกว่า
ทายาตานทายาตานสหายาตานสถาตานที่เฮาบักกินเฮาบ่ใจนะอันนั้นคือของทาสัตตานทานติมันต่ำกว่าที่เฮาใจต่ำกว่าที่เฮากินทาสบริวารกินเนี่ยเฮาบ่กินแต่ว่าเอาไปให้คนอื่นได้บุญก็ได้แต่ได้บ่นักทาสัตตานสหายาตานก็สหายมาบ้านมาจองเฮากินอะไรยังส่วนใหญ่เฮาก็จะปันสิ่งนั้นคือครับสหายเฮาได้กินได้บริโภคอย่างเดียวกับเฮาแล้วก็ทานที่บริสุทธิ์สูงกว่านั้นก็คือทานที่เฮาเอาถวายแก่พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าผู้รักษาศีลหรือว่าคนครูบาอาจารย์ที่มีศีลมีธรรมมีกุลแก่เฮาเฮาบางคนนี่บักกินด้วยตัวเองของมือเนี้ยถ้าสำหรับตัวเก่านี่รู้สึกแปลงแต่ว่าสำหรับครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าต่อใดก็ซื้อต่อใดก็ฮือต่อใดก็ถวายอย่างนี้ถือว่าเป็นทานที่ได้บุญได้กุศลได้อานิสงส์มากเมื่อเฮาทำทานตั้งเป้าหมายที่ทานทำทานให้บริสุทธิ์ทำทานให้ดีทำทานในทุกครั้งที่มีโอกาสสร้างโอกาสในทำการทำทานให้ตัวเก่าตลอดแน่นอนนะความสุขใจก็จะเกิดขึ้นครับเฮานอกจากทานแล้วสิ่งที่จะต้องมีต่อในการที่จะสร้างความสุขในปีใหม่ที่จะไปต่อในปีหน้านั้นทานปิยวาจาปิยวาจานี่เป็นคนเฮาการจะติดต่อสื่อสารการจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้อาศัยการสื่อสารตั้งวาจาวาจาเป็นส่วนใหญ่วาจาการอู้จากันนี้การอู้จากันก็มีหลายระดับหลายอย่างอู้จากันธรรมดาอู้จากันที่จะผูกมิตรไมตรีอู้จาในเรื่องของธุรกิจต่างๆมีการอู้จากันในหลายระดับการสื่อสารในหลายระดับการอู้จารวมไปถึงการอู้จาเป็นภาษาทางภาษากายทางภาษาเขียนภาษาพูดภาษาเขียนแล้วก็มีอีกภาษาหนึ่งเรียกว่าภาษากายและภาษาใจภาษากายก็คือกิริยาการที่เขากระทำทางกายภาษาใจก็คือมีการแผ่เมตตามีความรักความเอ็นดูที่ออกมาจากสายตาของเราการสื่อสารต่อกันนี้โดยทั่วไปก็เรียกว่าการพูดการสื่อสารการเขียนการสื่อสารทั้งการเขียนบอกว่าจะเป็นการพูดการเขียนก็ตามต้องพูดโดยวาจาต้องใช้คำโดยความสุภาพอ่อนน้อมอ่อนโยนที่เป็นเรียกปิยวาจาปิยวาจาอันเป็นที่รักคำอู้ที่อู้ไปแล้วทำให้คนอื่นเกิดความรู้สึกดีเกิดความรู้สึกพึงพอใจเรียกว่าวาจาอันเป็นที่รักวาจาอันเป็นที่รักวาจาอันอ่อนหวานเฮาฟังคนอื่นที่เป็นอู้ม่วนมีขาถามใจเสียงการใจเสียงเสียงที่ใจสื่อสารบักกระโชกโหกหักพูดด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบเรียบร้อยมีนักมีเบาแต่บักกระโชกโหกหักมีนักมีเบามีขามันตึงหูเนาะศรัทธาญาติโยมปิยวาจานี่วาจาที่สื่อสารกับคนอื่นนี่ถ้าเฮาอู้กระโชกโหกหักอู้อย่างครบเล็กครบขังไผก็บ่อยากจะอู้กับเฮาบ่อยากจะสื่อสารกับเฮาบางครั้งเฮาจะมีอันตรายอย่างเกิดกับเฮาเขาก็บ่อยากจะบอกละเพราะเฮาเป็นคนที่ก้าวร้าวอู้บ่ม่วนคิงฮาบาอีบางครั้งภาษาที่บางคนบ่ฮู้จักกันแต่อู้กันมึงไปไหน ใครก็คงไม่ชอบเนาะคุณไปไหนครับคุณจะไปไหนครับท่านจะไปไหนครับคุณต้องการอะไรครับเนี่ยมีขามีคับมีผมเนาะสีหน้าแววตามีความจริงใจเวลากล่าววาจาต่าง
สิ่งเหล่านี้สำคัญซะนะในการที่จะทำให้เรามีความสุขในชีวิตทุกวันเพราะเราจะต้องปะคนทุกวันปะคนทุกวันไปวัดก็ปะคนซะนะการสื่อสารกับเด็กควรจะอู้อย่างใดกับผู้ใหญ่วัยเดียวกันควรจะอู้อย่างใดกับครูบาอาจารย์กับพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าควรจะอู้อย่างใดลักภาษาเปิ่นถึงมีอาตมาไปเมืองน่านนี่เปิ้งใจกำอู้ของเจ้าเมืองน่านเจ้าเมืองน่านนี่เปิ้นว่าสาธุเจ้าจะไปไหนครับนี่สาธุเจ้าเนี่ยทุกคนเปิ้นจะห้องทุเจ้าว่าสาธุเจ้าสาธุเจ้ามีคำว่าสาธุเจ้าติดทุกคนเลยบอกว่าละอ่อนบอกว่าคนเฒ่าคนแก่เกินกรรมที่ไพเราะมากฟังแล้วมันลื่นหูฟังแล้วมันชอบมันมีความรู้สึกดีๆเนาะสาธุเจ้าสาธุเจ้า สาธุเจ้าไปตั้งใดมาเจ้าอีล่ะสาธุเจ้าอีเนาะวันเฮาตู้ สาธุเจ้าความหมายคือกรรมเดียวกันนะตู้เจ้าท่านนะมันมีกรรมหลายอย่างหรอกอูกับตู้เจ้านะบางคนนี่กันเองแล้วไปตู้ หรือบางทีก็ผ้าไปไหนนะตู้ไปไหนนะท่านอาจารย์ก็ได้สถาท่านอาจารย์ไปไหนพระอาจารย์ไปไหนพระอาจารย์ไปไหนตู้ปีไปไหนตู้ลุงไปไหนตู้เอาไปไหนตู้น้าไปไหนมันม่วนแต่ว่าถ้าตู้แล้วมันท่าเนาะสถามันนักแก่สำเนียงการอู้การจามันเป็นสิ่งที่สำคัญปิยวาจานี่ทำให้คนที่อู้จาดีเนี่ยเป็นที่รักของคนอื่นซะได้อาตมาเคยเล่าหลายครั้งเนาะปออุ้ยหมอนคนหนึ่งนะลูกหลานเพิ่นยังมีอยู่ในหมู่บ้านนี้เพิ่นอู้ม่วนกับละอ่อนตอนแต่นเวลาละอ่อนกายบ้านไปไหนมาครับ ยังจำคำที่เพิ่นอู้นะไปไหนมาครับทั้งที่ฮู้ไปโรงเรียนมาครับเนี่ยนะละอ่อนก็ตอบเปิ้นอย่างเงี้ยนะซะได้อู้ด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสนี่คนอย่างนี้เนี่ยจะอยู่ในใจเข้าไปอยู่ในใจของคนอื่นได้ง่ายนะเป็นคำที่มันก็เป็นคำที่คนอื่นก็สามารถอู้ได้แต่คนส่วนใหญ่บ่ค่อยอู้กำม่วนกำหวานมักจะเป็นคำที่แสดงอำนาจมักเป็นคำที่มันบัดแสดงถึงความเคารพที่มีต่อผู้อื่นเนาะจะได้ถ้าอูม่วนจะหวานบ่อ้ายอีน้องจะเอาอย่างละเนาะ สาธุเจ้านะลำปางนี่บ่ค่อยมีเมืองน่านเนอะสถาสาธุเจ้าทั่วหมดเมืองน่านที่เป็นแยะอย่างเป็นฮีดเป็นห้อยที่ดีระเบียบแบบแผนบ้านเมืองเปิ่นถือว่าดีมากพี่น้องเมืองน่านนี่เซเว่นที่ไหนก็ตาม ไปอยู่เมืองน่านนี่เปลี่ยนสีหมดเปิ่นบ่เฮอมีสีชุดชาติจะเป็นสีน้ำตาลเซเว่นเมืองน่านสร้างอาคารอย่างต่างๆบ่เฮอทาสีที่ชุดชาตินะสีต้องเพิ่นมีระเบียบมีธรรมเนียมของเมืองเพิ่นนะทำให้คนได้เคารพกติกาเหมือนกันทำเหมือนกันมันจึงทำให้เป็นเมืองที่น่าอยู่น่าแอวนะติดอันดับที่เมืองที่คนอยากไปแอวชมวัฒนธรรมประเพณีฟังเปิ้นอูเปิ้นจานะเปิงใจคำว่าสาธุเจ้าเนี่ยนะสาธุเจ้าจะไปไหนเจ้าสาธุเจ้ามาจากไหนครับมาจากไหนเจ้า สาธุเจ้าเนาะเมืองน่านเนี่ยสถาปิยวาจานี่เป็นสิ่งสำคัญเอาง่ายๆเนาะอย่างเราจะจีบสาวสักคนเนี่ยถ้าอู้โดยคำที่อ่อนที่หวานเนี่ยสถามันก็มีทำให้จะได้ใจสาวๆได้นักกว่าคนที่อู้มันนาวบ่มีนักนะอู้ในกรรมที่มันเป็นความจริงอู้ในกรรมที่มันไพเราะอู้โดยถ้อยคำที่มีแต่ความจริงใจอันเนี้ยเรียกว่าปิยวาจาสถาปิยวาจานี่ก็จะตรงกันข้ามกับวาจาอู้คำพูดปดมดเท็จนะคนปิยวาจานี่ต้อง
ต้องเป็นคนบ่พูดเท็จด้วยนะสถาบ่พูดเพ้อเจอบ่พูดเท็จบ่พูดส่อเสียดเนี่ยหมู่นี้นี่จะถ้าเป็นปิยวาจาต้องเป็นวาจาที่บ่ส่อไปในทางนั้นถ้าพูดพอส่อเสียดเปิ้นถึงจะเป็นกรรมที่ไพเราะแต่ว่าเป็นกรรมที่ส่อเสียดคนอื่นอันนี้บ่เรียกว่าปิยวาจาซะนะกันแนะกันแหนเปิ้นอู้จัดม่วนเนี่ยแต่ว่าเป็นกรรมที่กันแนะกันแหนเหยียดหยามดูถูกคนอื่นอันนี้บ่เรียกว่าปิยวาจาเนาะต้องตั้งจิตเจตนาไว้ให้ดีว่าปีใหม่ที่จะถึงนี้จะต้องเป็นคนอู้หม่อนจาวานอู้กับสามีอู้กับภรรยาอู้กับพ่อกับแม่อู้กับพี่กับน้องอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะถ้าเปลี่ยนแปลงได้สุดยอดจะมีความสุขปิยวาจาอัตถจริยาเนี่ยอัตถจริยาอัตถแปลว่าประโยชน์จริยาแปลว่าการประพฤติประพฤติประโยชน์ประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ประโยชน์ต่อไผต่อกันและกันทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อกันและกันและกันก็คือต่อเปื่อนฟ้องน้องพี่ต่อคนในครอบครัวเป็นต้นนี่อัตถจริยาการทำประโยชน์บางคนก็ว่าทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นก็จริงอยู่ถ้าเขาทำประโยชน์คือตัวเก่าคนเดียวนี้มันก็บ่ใช่อัตถจริยาทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมเพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติศาสนาเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อสังคมหมู่บ้านชุมชนนี่เรียกว่าอัตถจริยาตั้งใจไว้ตั้งเป้าหมายไว้อัตถจริยาจะสร้างยังจะช่วยเหลือสังคมอย่างใดตั้งใจไว้ถ้าตั้งใจไว้ถ้าทำได้ก็จะมีความสุขสะแล้วข้อสุดท้ายของสังฆะวัตถุสี่เรียกว่าอัตถจริยาและสมานัตตาเป็นบุคคลที่เสมอต้นเสมอปลายต้นอย่างใดเคยเป็นคนอย่างใดคนดีอย่างใดก็ยังดีเหมือนเดิมคนที่เป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนซื่อสัตย์ทำให้คนอื่นไว้วางใจก็เป็นคนซื่อสัตย์เหมือนเดิมไม่ใช่ว่าซื่อสัตย์เป็นบางคราว บางคราวก็ขี้จุขนาดโกหกหลอกลวงปลดเป็นปล้อนต่างๆอย่างนี่ใจบ่ได้บ่เสมอต้นเสมอปลายอู้ถึงเสมอต้นเสมอปลายนิยายสามีภรรยาเนี่ยมีเรื่องเล่าเยอะซะท่าตอนใครได้เพื่อนปะโตบางเฮือได้ตากแดดกำแล้วจะไปไหนไปส่งกูหอมกูหูพออยู่ด้วยกันแล้วไปคนเดียวก็ ไปมาจะตายก็เนี่ยแสดงว่าไม่เสมอต้นไม่เสมอปลายคนเสมอต้นเสมอปลายเคยทำตัวอย่างใดก็ทำตัวอย่างอันเคยฮักกันอย่างใดก็ควรจะฮักกันอย่างอันไม่ใช่เสมอต้นแล้วปลายบ่เสมอบ่ได้เนาะศรัทธาญาติโยมนี่ถ้าเราเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายคนทั้งหลายก็จะนับถือเชื่อถือมีเครดิตกับคนอื่นคนอย่างนี้จะอยู่แล้วมีความสุขในชีวิตศรัทธาก็เป็นหลักธรรมเป็นหลักการสำหรับที่จะก้าวข้ามจากปีเก่าไปสู่ปีใหม่ถ้าเราสามารถมีหลักธรรมควบคู่กับการดำเนินชีวิตทานศีลภาวนาเป็นหลักเดิมอยู่แล้วก็มีทานปิยวาจาอัตถจริยาสมานัตตาคุณธรรมสังฆะผู้สงเคราะห์การเป็นคฤหัสถ์คืออยู่บนในโลกใบนี้อยู่กับสังคมอย่างมีความสุขเฮาปฏิเสธบ่ได้เฮาเป็นสัตว์สังคมจะอยู่ตัวคนเดียวตลอดปีตลอดชาติมีไผทำได้หรอกศรัทธาต้องเกี่ยวพันสัมพันธ์กับคนอื่นเข้าป่าอาหารไม่ได้ทำเองเนาะได้ซื้อได้เสาะได้หาเกี่ยวเนื่องกับคนอื่นทั้งนั้นฉะนั้นควรจะยึดคุณธรรมตั้งจิตตั้งใจว่าปี59นี้จะเอาคุณธรรมข้อนี้มาประพฤติมาปฏิบัติจะปฏิบัติตนจะปฏิบัติตัวให้ดีสิ่งใดที่ควรทำจะหีบทำการศีลภาวนาจะทำให้บริบูรณ์ถ้าเขาตั้งใจไว้อย่างอีกและมีคุณธรรมสังฆะวัตถุสี่กำกับควบคู่ไปด้วยรับรองแน่ว่าปี
เก่าที่จะถึงนี้จะเป็นปีที่ศรัทธามีความสุขที่สุดแล้วจะมีความสุขไปทุกปีศรัทธาเอาละศรัทธาอีป่ออีแม่ทั้งหลายจะเปิดสายอีกครั้งหนึ่งเนาะ0808844173แต่ก่อนจะเปิดสายก่อนจะรับสายแจ้งข่าวสารงานบุญเนาะวัดบรรจุดนะวันที่2นี้วันสุดท้ายกันการเข้ากำลูกขมูลปีนี้น้ำท่วมกำแพงเปิ้นปังเปิ้นจะสร้างกำแพงกำแพงใหม่กำแพง30ช่อง32ช่องเนาะช่องละ 5,000 บาทอาตมาก็จะเป็นเจ้าภาพช่วยเหลือเปิ้น1ช่องจะนำผ้าป่าไปทอดถวายในวันที่2ไผจะไปทำบุญตักบาตรด้วยกันไผจะไปร่วมบุญด้วยกันเจริญพรแจ้งมาบอกมาได้เลยเนอะโยมน้องสมจิตหอมบุญร่วมบุญกับตุปีมา200 บาทโยมแม่เรือนเงินนะแม่เรือนเงินธรรมเสนาร่วมบุญมาตะกี้100 บาทเนอะเจริญพรพี่น้องบ้านแจ่ซ่อน แม่ฉลาด เจ้า ลุงคำกลับมาแล้วยัง ว่าอย่างไรมันเรียกถูกแกว่าตัวเจ้าอีกอ่ะ ว่าตัวเจ้าอีกปัดแข็งมันเนาะมันตู้มันคนเหมือนจะตู้เจ้านึกมันจึงมีรอแม่มันจึงมีนะคนที่เปิ่นเข้าใจอูเนี่ยตู้ตู้ลูกตู้เอาตู้ปีตู้น้องอีกบางคนมันตู้อย่างเดียวมันแข็งแว่เนาะแต่เฮานี่ฟังได้หมดเฮานี่ชอบอูใส่ตัวเก่าว่าตู้ปีถ้าอูกับคนเฒ่ากับตู้ลูกมันก็ม่วนน้อยน่ะแต่เมืองน่านนี่เปิ้นเป็นถูกเมืองน่านนี่เปิ้นจะเหมือนกันหมดเปิ้นว่าสัตว์ตุอีนะแม่สัตว์ตุเจ้าสัตว์ตุเจ้าเปิ้นใจคำแตนตุเจ้าว่าสัตว์ตุเจ้าไปไหนเจ้าเมืองน่านปิยะวาจาสัตว์ตุเนอสาธุแล้วแต่สังคมแล้วแต่คนเนาะศรัทธาถ้าบางคนที่เปิ่นอูหม่อนมันตึงหม่อนเจริญปอนอาจารย์เจ้าปฏิทินได้กับเจ้าได้กาแต้มได้ทรงเตี่ยนะเจ้าได้เดี๋ยวมาได้มาละโอ้เจ้าวันนี้เจ้าสาธุเจ้าเจริญพรแม่เพ็ญตะการเจ้าพระอาจารย์น่ะลำพูเจ้าการจะหอมแม่บัวขี้สร้างกำแพงเจ้าสร้างกำแพง100แล้วก็สร้างเมนเจ้า100 บาทโอ้เขาจดอย่างละ500ไปแล้วนี่อาจารย์เอาคนเดียวเลยเจ้าวันที่เพิ่นจะไม่เอาเมืองฝางไปด้วยกันน่ะอาจารย์เจ้าก็ได้ไปเจ้างานอีลุงตุงนั่งเลยเดี๋ยวนี้เอาไม่เป็นไรสัตว์ตัวเนอเจ้าตาดูเจ้าเดินทางปลอดภัยนะเจ้าบุญฮักใสแม่เจริญปอนแม่เอ้ยไม่ใช่เจ้าท่านอาจารย์เจ้ายังก็กำแพงบ้านจุดบ้านตีบ้านเด็กว่าขี่แล้วก็เจ้าแม่นแล้วแม่เดี๋ยวไม่หอมไป200 บาทวันเขาบัญชีอาจารย์เจ้าเนาะวันผูกได้เจ้าวันผูกใจให้หลานโอนให้เจ้าสาธุเจ้าแม่200 บาทเจ้าได้คนหน่อยเดี๋ยวก็ครบเดี๋ยวก็ครบอันนี้เต็มดีได้2 ล็อกเนอะเจริญปอนแม่นวลยอดคำปันเจ้าไว้สาเจ้าสวัสดีปีใหม่เจ้ากาแฟหมดแล้วนี่กาแฟหมดละของานสุขภาพแข็งแรงเด้อตลอดไปเด้อเจ้าอีแม่ก็เหมือนกันอยู่กันเหมือนไปโฮดน้ำพักเลยยังไปโฮดน้ำพักแล้วก่ะโฮดน้ำพักเมื่อคืน
นนี่อันนี้กำอู้คนเฮานี่มันอยู่ที่เฮาเหมือนกันนะเนาะ ใช่ถ้าเขาตั้งใจจะอูกรรมดีมันถึงอูกรรมดีเนาะแม่เนาะ เจ้าแม่ ฝึ อู้ กเอา กับละอ่อนนะแม่ถ้าละอ่อนน้อยมันก็ว่ายายเนาะ ถ้าละอ่อนยายรุ่นจะรุ่นเป็นแม่เป็นพ่อละแม่ก็ว่าแม่เข้าใจเนาะใช่จ้ะแม่บอกอันมึงบอกกูบอกห้านะโอ้ดีมากเลยเจ้าแม่จะอู้อย่างเงี้ยอู้เจ้าพ่อรุ่นลูกพ่อจะเป็นรุ่นเดียวกับยังแม่จะเพิ่นอยู่เนี่ยใช่ดีแล้วเช้าแม่จะหอมมันกับแป้ง100เนอะได้เลยแม่เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวกันแม่จะโอนวันใดยังพูดนะได้ก็ได้เพราะว่าเขาถึงเอาใส่ให้แม่ก่อนอยู่แล้วเจ้าแม่จะโอนจะหอม100อ่ะเจ้าแม่วันนี้แม่ตัดใจได้อยู่วันนี้ยังไปเก็บกาแฟอยู่นะดีเอ้าทำไปนะแม่เนอะบุญหักษาเจาะสตางค์ไว้ทานกะบุญหักษาแม่เจ้าได้มาจากหยาดเหงื่อแรงงานแรงกายแรงใจเนาะเจริญปอนแม่ก้อมใจคำสารนมัสการเจ้าเป็นใครเป็นวัดทันเหมือนเดียวนี้คือครับท่านอันอย่างก็ปฏิทินใบส่ง5 ใบเนอเจ้าบ้านเด็กที่อย่างก็เขียนแล้วยังอันเก่าเสียงของดีท่านได้ไปแล้วบอกมีอ่ะเนาะมีอ๋อไหนมั่วปฏิทิน165หมู่1ตำบลบ้านแหงอำเภองาวจังหวัดลำปางชื่อบ้านอย่างก็บ้านแหงนะครับเจ้าบ้านแหงเจ้าบ้านแหงเนี่ยโอเคยาวสาธุเจ้าโอนตังไปให้ทันเนอเดี๋ยวได้ก่อนกะได้ปฏิทินก่อนโอนเจ้าตัวเจ้าถ้ามันได้พังโอนจ้ะ โอนมาแล้วได้ปฏิทินได้ส่งไปสักคำแล้วเนาะหลายรู้น่ะแม่เครือวันโทรมาแหมใหม่เนอะแม่เครือวันพี่น้องแม่สายโทรมาพ่องกันได้กะแม่อำพรแสบูนี่แม่อำพรแสบูอยู่แม่สายแม่ยาครูอาลีพันธ์ศรีวิริยะไมนะพี่น้องตังปังปอยรู้แม่มีชัยพินโยพาดแม่อามกรดคำแม่อีนะแม่อีแม่อ้อยญาติโยมเปิดฟังรายการกันเยอะเหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยโทรกันเนาะแม่อุ่นแม่อุ่นแม่ละพรแม่จงดีนี่แม่มะลิวันพิเคราะห์งานอยู่ตังแม่อายอยู่ตังชัยประการอยู่ตังเมืองฝางฟังกันเนาะตังเชียงใหม่ก็ไลฟ์อยู่เนอะเป็นแฟนรายการมาแล้วอิลารับแล้วมาน้อยแม่บัวพินเจ้าพระอาจารย์มาน้อยรับแล้วฮัลโหลยังไงพระอาจารย์หายใช่ป่ะเสียงหายกะ โทรศัพท์ดีกะแต่ตู้พระอาจารย์จะหายใช่ป่ะผมได้ยินเสียงอีแม่เลยเนอะหายแชบไปละคงเป็นเพราะคลื่นไม่ดีเนาะศรัทธาศรัทธาปล่อยอีแม่ตั้งหลายวันที่15 เดือนมกรานี้นะมกราที่จะถึงนี้ที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอดอยหล่อเนาะจะมีการยกชัดเจดีย์พุทธคยาซึ่งครอบครัวกิ่วแก้วโดยแม่จันฟองกิ่วแก้วคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วและครอบครัวเพื่อนทุกคนได้สร้างถวายเจริญพรตะกี้มันหายไปเห็นเนี่ยเจ้าแม่ไปดูกิ๊กหนาเจ้าทำมา10 นึงนะ10 นึงของนางพี่มนต์อีกเอารวมกันแล้วเจ้าติตะว่าตะกี้ก็รวมกันแล้วเนาะเจ้ามาบ้านเจ้าได้มาบ้านนั้นสมเพชก็ได้นะเจ้าบ้านนี้แม่เลขที่อย่างก็บ้านเลขที่122หมู่12ตำบลไผ่แก้ว
ำบลฝ่ายแก้ว ฝ่ายแก้วอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านเนาะ เจ้า 10 แผ่น เอาหมายเลขมาตัวเห็นเด้อ เจ้า เจ้าแม่สาธุเจ้า เจ้าสาธุเจ้า อ้าวเจริญปอนแม่สายพี่น้องบ้านหนองห้าลี่ละปุน เจ้าตู้ลูก เจ้าแม่ แม่จะมีแม่จะบอกว่าไม่หลงบ่มีแล้วนะ ฮะ ไม่หลงบ่มีแล้ว โอ้เขาก็ว่าหายไปตั้งใดเพิ่นเสียเหมือนแล้วกะ แล้วแม่วันที่12นี่จับ 12ที่ผ่านมานี่กะ 12เจ้า โอ้บ่ได้ยินข่าวบ่ฮู้ข่าวถ้าฮู้ก็จะไปอยู่น่ะแม่หลงบ้านบอกลี่ละปูนโอ้ละกันไปอีก1 คนล่ะ เจ้า โอ้บุญกุศลเปิ้นทำไว้นักส่งเปิ้นไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์เด้อ เจ้าแม่ว่าจะบอกให้ลูกเองไม่ได้ เอ ไม่ได้บอกไม่ได้บอก กำลังฮู้นี่ถ้าฮู้ก็ได้ไปหาเนาะจัดตู้นะแม่ขอบคุณจ้ะ เจ้าสาธุจ้า สาธุเจ้าเจริญพรศรัทธาเวลาหมดเวลาแล้วขอบคุณทุกคนทุกท่านติดตามรับฟังรายการตั้งแต่ต้นจนมาฮอดบัดเดี๋ยวนี้ขออำนวยพรศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านอยู่ดีมีสุขอายุมันขวัญยืนหิก่อปันมาหาก่อปันใดจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ต้องไกลเตียวไกลฉันใดก็ขอให้ได้ปลอดภัยในทุกเส้นทางนั่นจุงจักมีเตี้ยงแต่ดีหลีจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังดอกบัวดอกหนึ่งตรึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือ ท่านสามเณรลักษณ์ ครับผมมันท่านอาจารย์มหา อันวันอาทิตย์นี้ขอท่านอาจารย์มหาแทนผม3ได้ก่อนครับ วันอาทิตย์ดูจังหวะก่อนเนาะ ครับขอแทน3แล้วก็ผมจะเข้าไปที่ห้วยงูนอยอะครับ โอ้ผมก็ไปเหมือนกันน่ะ ได้ไง ฮะวันอาทิตย์นั้นเป็นวันอย่างวันนั้นนี่เนี่ยวันที่3กะ วันที่4ครับ โอ้วันอาทิตย์ที่4เจ้าที่4ถ้าจะได้อยู่ครับ ครับผม ครับโอเค ถ้าอยู่พุ่นก็จะจัดรายการ มันเป็นตำบลอย่างก็อาจารย์ที่ห้วยงูนอยเนี่ย ตำบลสันทรายกะฮะ ตำบลสันทรายเนาะ วัดโสพนารามห้วยงูในอะ วัดโสพนารามไหมเนาะ จ้า ครับผมให้หูว่ามันบัดเจ้ไก่จากกันน้ำบ่อสวาการถ้าจะ บ่ไก่ครับบ่ไก่ อ๋อ ไก่ลูกคันไปบ่อสวากับไก่ ครับผมว่านิมนต์ท่านอาจารย์มหาลวดไปเลยกะ ได้เพราะตอนเจ้านั่นก็จะได้อู้เรื่องงานของเพิ่นนั่นเลยเนาะ ครับ จ้า อาจารย์อาชัยเหรอ อาชัย6 โมงอ่ะ จ้าได้ ครับผม สาธุครับ ขอบคุณครับ ครับผม